นับสนุนโดยหอมเย็นชื่นใจยาดมสมุนไพรตรามังกรทองจากอุ้ยอันโอสถสวัสดีครับต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการถกไม่เถียงครับเรายังถกกันต่อเนื่องกรณีไทยกับกัมพูชานะครับคุณผู้ชมครับเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมามีหลากหลายเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่ทำให้คนไทยก็รู้สึกนะกับสิ่งที่ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์นะครับได้โพสต์ได้X เขียนใน X ออกมานะครับรวมถึงการรับลูกของนายกรัฐมนตรีอันวาอิบราฮิมของมาเลเซียนะครับคุณผู้ชมครับสุดท้ายสุดนะนายกรัฐมนตรีคุณอนุทินชาญวีรกูลนะครับวันนี้เมื่อเช้านี้ก็ได้ไปออกรายการของคุณสรยุทธสุทัศนจินดากรรมกรข่าวคุยนอกจอแล้วก็ได้เปิดใจในหลายๆประเด็นเดี๋ยวจะมาไล่เรียงกันนะฮะแต่สิ่งสำคัญที่สุดคุณผู้ชมครับเราปกป้องอธิปไตยของเราไม่ได้เป็นเด็กเกเรเราถูกรุกรานแต่ไปมาทำไมดูเหมือนว่าเราถูกบีบจากหลายๆด้านเหลือเกินกลายเป็นไทยเป็นเด็กก้าวร้าวเหรอที่จริงไม่ใช่นะครับเราปกป้องอธิปไตยของเราแล้วเรามีสิทธิ์ในการปกป้องอธิปไตยของเรานะครับคุณผู้ชมเอาแหละเดี๋ยวจะมาวิเคราะห์เป็นข้อนะครับรวมถึงนะต้องบอกว่าบทบาทของทหารเรือมีมากนะครับในการปฏิบัติการครั้งนี้แล้วก็มีการพูดถึงว่าแล้วอ่าวไทยเนี่ยจะมีการปิดอ่าวไทยเหรออันนี้สร้างความสับสนอะไรหลายอย่างนะฮะคุณผู้ชมครับเดี๋ยวต้องมาพูดคุยกันครับซึ่งผมได้รับเกียรติจากอดีตรองปลัดกระทรวงกลาโหมและอดีตโฆษกกองทัพเรือซึ่งท่านเป็นที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมด้วยนะครับท่านพลเรือเอกจุมพลลุมพิการนนท์ครับสวัสดีครับท่านครับสวัสดีครับแน่นอนประเทศไทยนะเราอยู่บนเวทีโลกเช่นเดียวกันนะครับกฎหมายระหว่างประเทศก็สำคัญครับเพราะว่าเราก็ต้องมาดูนะฮะว่าสิ่งที่ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์กำลังสื่อมานะครับบอกว่าถ้าไม่หยุดทะเลาะกันจะขึ้นภาษีตกลงเป็นยังไงผู้เชี่ยวชาญกฎหมายระหว่างประเทศนะครับและท่านเป็นอาจารย์คณะนิติศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นะครับดร.ภัทรพงษ์แสงไกรครับสวัสดีครับอาจารย์ครับขอบคุณทั้งสองท่านที่ให้เกียรติรายการถกไม่เถียงนะครับคุณผู้ชมครับอย่างนี้มันดูเหมือนว่าเราติดอยู่ตรงกลางใช่ครับตอนแรกเราบอกว่าโลกต้องไปล้อมกัมพูชาใช่ไหมฮะอาจารย์ใช่ไหมคุณผู้ชมฟังกันอยู่นะครับแต่ไปมาทำไมเกมมันดูเหมือนทำไมเหมือนเราโดนโลกกำลังล้อมเราอยู่ไม่รู้นะฮะว่ามีการรับลูกกันหรือเปล่าระหว่างสหรัฐอเมริกานะฮะกับมาเลเซียกับกัมพูชาแล้วสุดท้ายเราโดดเดี่ยวดายหรือเปล่าคราวนี้ฝรั่งเศสก็เริ่มมีพูดออกมาตามหลังมาเลเซียแล้วนะครับทำไมมหาอำนาจโลกไปอยู่ฝั่งนั้นหมดทั้งที่เราถูกลุกรานอันนี้จะเริ่มจากใครวิเคราะห์ก่อนดีฮะได้เลยครับก็จุมพลครับก่อนไปถึงเรื่องของเรียกปัจจัยต่างๆประเทศที่ประกอบมันเนี่ยนะครับผมต้องเรียนว่าอันดับแรกก่อนว่าสิ่งที่ออกมาตั้งแต่คุณทรัมป์ก็ตามนะครับอันวาก็ตามทั้งหมดเนี่ยในมุมมองผมเนี่ยในบทบาทของที่เขาดำเนินการอยู่ไม่ว่าจะเป็นที่เขาเป็นมหาอำนาจของโลกเนี่ยทั้งหมดคือเรื่องผลประโยชน์ที่มีต่อประเทศไทยและกัมพูชาตรงๆแค่นั้นเลยฮะผลประโยชน์เลยนะครับถามว่าแต่วิเคราะห์มาเยอะแล้วทำไมสหรัฐอเมริกาให้ความสำคัญกับเรื่องนี้ครับเพราะว่ากัมพูชาคือจุดยุทธศาสตร์สำคัญในภูมิภาคนี้ส่วนหนึ่งไม่รวมถึงประเทศไทยที่เป็นหลักอยู่เดิมแล้วกัมพูชามีท่าเรือเหลี่ยมมีท่าเรือเกินที่เกี่ยวข้องกับเส้นทางคมนาคมทะเลจีนใต้ประกอบกันครับที่สำคัญกว่านั้นก็คือกัมพูชาอิงจีนอีกขาหนึ่งก็อิงสหรัฐอเมริกาณเวทีนี้เป็นการแย่งชิงนะครับกัมพูชาเพื่อมาเป็นพวกในการนั้นกระบวนการในการดำเนินการของทรัมป์ถึงได้เห็นชัดเจนตั้งแต่คราวก่อนที่ลงมาเป็นกรรมการกลางในการเซ็นที่กัวลาลัมเปอร์งวดก่อนงวดนี้ก็เช่นเดียวกันแสดงให้เห็นบทบาทเขาไม่ได้สนใจประเทศเล็กอย่างเราหรอกครับแต่เขาสนใจเรื่องผลประโยชน์ที่เขาจะได้รับและพูดง่ายควบคุมสถานการณ์โดยควบคุมจีนผ่านกัมพูชาในมุมมองผมนะฮะเขาถึงกล้าขนาดบอกว่าเหตุการณ์ฝ่ายที่ประเทศไทยทหารไทยไปเหยียบนะฮะทุ่นระเบิดซึ่งเป็นทุ่นระเบิดที่ถูกวางใหม่นะครับเป็นอุบัติเหตุไปดูโพสต์กันหน่อยไหมฮะคุณผู้ชมครับคือเป็นโพสต์ที่ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ได้โพสต์ลงใน Truth Social ซึ่งเป็นแพลตฟอร์มของเขาเองเนี่ยฮะโดยบางช่วงบางตอนมีใจความสำคัญที่ระบุว่าทั้งสองฝ่ายตกลงที่จะยุติการยิงเขาพูดนี้ก่อนนะฮะซึ่งประเทศไทยบอกเราไม่เคยบอกว่าเราจะยุติการยิงนะจากการพูดคุยกับประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์กับคุณอนุทินนะครับและข้อความที่ทำให้คนไทยรู้สึกเจ็บปวดมากนะครับก็คือระเบิดริมถนนเขาใช้คำนี้นะฮะ roadside bomb ใช่ไหมระเบิดริมถนนที่ฆ่าชีวิตและทำให้ทหารไทยบาดเจ็บหลายคนในตอนแรกนั้นเป็นอุบัติเหตุ it's an accident roadside accident ถึงกระนั้นเขาพูดทิ้งท้ายบอกอะไรรู้ไหมฮะประเทศไทยก็ตอบโต้กลับ
อย่างรุนแรง โอ้อาจารย์พัทรพงศ์ครับทำไมเขาถึงผมเชื่อว่าการข่าวของเขาไม่คือน่าจะเป็นอันดับต้นๆของโลกนะฮะไม่น่าจะยิ่งหย่อนหรือว่าmisinformation ถึงขนาดข้อมูลผิดถึงขนาดบอกว่านี่คืออุบัติเหตุทำไมเขาจงใจโพสต์นี้ใช่ไหมครับ ครับถ้าเกิดฟังท่านนายกเมื่อเช้าในรายการคุณสรยุทธ์นะครับ ผมว่าน่าจะเห็นภาพบรรยากาศที่โทรคุยกัน ก็คือท่านนายกบอกว่าพูดไม่ทันประธานาธิบดีทรัมป์คือพูดภาษาอังกฤษส่วนกันใช่ไหมครับมันก็เลยประเมินได้ว่าข้อมูลในมือที่ประธานาธิบดีทรัมป์มีณวันนี้เนี่ยนะครับเขาก็คงมีการข่าวของเขาจะมาชุดจากข้อมูลจากอะไรก็แล้วแต่พอฝ่ายไทยผ่านท่านนายกพยายามจะอธิบายเขาก็ไม่ได้รับฟังขนาดนั้น เพราะฉะนั้นข้อความที่ออกมาเนี่ยนะครับมันก็คงเป็นข้อมูลของฝ่ายอเมริกาที่เขาได้มาอยู่แล้วนะครับทีนี้คำว่าบอมครับสำหรับผมเนี่ยซึ่งอันนี้อาจจะคิดเยอะไปหน่อยนะแต่ว่าอเมริกาเนี่ยนะครับเขาเป็นประเทศที่ยังไม่ได้เป็นภาคีในอนุสัญญาออตตาวาประเทศไทยเป็นเพราะฉะนั้นใช้ไม่ได้ประเทศกัมพูชาเป็นเพราะฉะนั้นใช้ไม่ได้แต่อเมริกาเนี่ยเขายังไม่ได้เป็นครับอเมริกาไม่ได้เป็นเท่านั้นไม่พอนะฮะคือแม้เขาจะมีนโยบายว่าด้วยความที่มันเป็นอาวุธที่มันรุนแรงอะครับไร้มนุษยธรรมมันไม่ควรใช้แต่เขาก็ยังใช้อยู่ปีที่แล้วเพิ่งส่งไปให้ยูเครนเพื่อใช้สู้รบกับรัสเซียเพราะฉะนั้นโดยตัวผมเองเนี่ยผมมองว่าอเมริกาเนี่ยอาจจะระวังไม่อยากเอาตัวมาผูกมัดไม่อยากประนามการใช้ทุ่นระเบิดสังหารบุคคลเพราะตัวเองก็อาจจำเป็นต้องใช้เขาก็อาจจะไปใช้คำทำนองนั้นนะครับแต่ยังไงก็ตามเนี่ยนะครับผมคิดว่าแม้นะอเมริกานะครับจะได้ข้อมูลมาอย่างไรฝรั่งเศสดูเหมือนจะแถลงการนะครับไปเข้าไปทางมาเลเซียมากหน่อยนะครับแต่ณวันนี้เนี่ยเป็นจังหวะที่ประเทศไทยต้องแสวงหาพันธมิตรโดยเฉพาะพันธมิตรที่เป็นมหาอำนาจยิ่งเยอะยิ่งดีครับเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าจีนก็ดีนะครับสหรัฐอเมริกาก็ดีฝรั่งเศสก็ดี3ประเทศนี้เป็นประเทศที่เรียกว่าสมาชิกถาวรในคณะรัฐมนตรีความมั่นคงถ้าเกิดเรื่องข้อพิพาทระหว่างไทยกัมพูชาเดินหน้าเข้าไปสู่คณะรัฐมนตรีความมั่นคงอีกเนี่ยนะครับก็จะเป็น3ประเทศนี้แหละครับที่จะคอยออกเสียงลงมติให้ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งงั้นผมขอเสริมที่อาจารย์พูดนะฮะดูความเคารพนะครับเราต้องหาพันธมิตรถูกต้องไหมฮะแต่ตอนนี้ดูเหมือนพันธมิตรจะอยู่ฝั่งนู้นหมดเลยฮะโดยเฉพาะรายใหญ่ๆไม่ว่าจะเป็นสหรัฐอเมริกาฝรั่งเศสก็เริ่มมีท่าทีออกมาเอียงไปทางด้านของมาเลเซียหรือเปล่าผมไม่แน่ใจซึ่งมาเลเซียก็ไปทางด้านของกัมพูชาถูกต้องไหมครับ3จีนซึ่งก็มีการตั้งคำถามกับอาวุธที่มันอยู่ในกัมพูชาที่เราไปยึดมาได้ก็ตั้งข้อสงสัยว่าเดี๋ยวก่อนมันเป็นอาวุธประเภทที่เพิ่งแถลงการไม่นานเพิ่งเปิดตัวไม่นานของจีนทำไมไปอยู่ที่กัมพูชาซึ่งกัมพูชาใช้กับเราหรือเปล่ามันก็เลยกลายเป็นว่าสิ่งที่อาจารย์พัฒนงพูดคือเราจะหาพันธมิตรตรงไหนยังไงครับณตอนนี้มันเหมือนเราเป็นคนเติมอย่างนี้โดดเดี่ยวดายหรือเปล่าถ้าเราเห็นฉากเมื่อกี้พูดถึงออตโตวาเนี่ยนะครับเราพูดที่ท่านศรีศักดิ์นะพูดแล้วก็ท่านทูต UN ของฐานของเราที่อยู่ในนั้นได้อธิบายความเป็นขั้นเป็นตอนโดยเฉพาะในส่วนที่เราทำก็คือได้ดำเนินการตามที่พระธรพงศ์พูดถึงคืออธิบายนะครับข้อชัดเจนในเรื่องที่เกี่ยวข้องกับประเด็นปัญหาให้สากลตอนนี้อย่างทูต58ประเทศที่อยู่กับเราเนี่ยอธิบายความหมดแล้วมีหลักฐานเชิงประจักษ์ชัดเจนท่านทูต UN ไปอธิบายเรื่องนี้5-6 ข้ออธิบายมีหลักฐานประกอบชัดเจนอันนี้คือเวทีต้องทำขณะเดียวกันกระทรวงต่างประเทศก็ต้องเดินสายทูตประเทศไทยประจำทุกประเทศต้องเอาเรื่องนี้ไปเพื่อจะไปต่อสู้กับมหาอำนาจซึ่งอาจจะไปมิสอินโฟเมชันแต่ก็แล้วแต่อาจจะข้อมูลที่ไม่ครบถ้วนผมนำเสนอตรงนี้เสมอว่าความเที่ยงธรรมยุติธรรมในสังคมโลกเนี่ยเป็นสิ่งที่ประเทศไทยต้องพยายามนำเสนอให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้ถึงแม้ปัจจุบันจะเป็นรัฐบาลรักษาการแต่ผมยังชอบท่านที่ศรีศักดิ์พูดว่าท่านเป็นนักรบใส่สูตรตอนนี้ท่านต้องทำหน้าที่ของท่านนะทีมงานของกระทรวงต่างประเทศทูตทุกทูตจะต้องทำเวทีนี้โดยเฉพาะตอนนี้น้ำหนักอาจจะไปชูที่ UN ขณะเดียวกันคนในประเทศเช่นเดียวกันก็ต้องเป็นหนึ่งเดียวนะเราจะเห็นว่าหลายๆเรื่องเนี่ยนะครับคนในประเทศเองยังไม่เป็นหนึ่งยังมีการดิสเครดิตเอ็นโนนีทำไมทหารไม่ทำอย่างนั้นทำไมไม่ทำอย่างนี้ก็เป็นหน้าที่ที่พวกเรานะคนทำงานนักวิชาการผู้ปฏิบัติต้องบอกเลยว่าหน้างานเนี่ยครับเราไปนั่นเขาไม่ได้เมื่อกี้ที่พูดถึงเรื่องของการใช้เราไปห้ามฝ่ายตรงข้ามใช้ได้ไหมครับการยิง BM21 การใช้กับระเบิดก็ตามเช่นต่างๆเขาเคยคำนึงทั้งหมดที่ต้องหยิบมาแฉครับต้องหยิบมานำเสนอในเวทีสาธารณะทั้งระดับโลกภายในประเทศเนี่ยเห็นชัดเจนล่าสุดที่พลเรือนเพิ่งเสียชีวิตเป็น1 คนจาก BM21 ทั้งหมดเป็นอาวุธอย่างที่พูดถึงทั้งสิ้นกระบวนการต่างๆเหล่านี้ภาครัฐ
ต้องทำทั้งในประเทศและระหว่างประเทศอย่างเข้มข้น โอเค งั้นผมขออนุญาตตัดภาพกลับมาอีกทีหนึ่งนะครับหลังจากที่ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์โพสต์เมื่อสักครู่ที่เราเปิดไปแล้วนะครับต่อกันที่ท่านอันวาอิบราฮิมของมาเลเซียหน่อยนะครับในฐานะที่ท่านเป็นประธานอาเซียนในปีนี้นะฮะซึ่งจะหมดวาระในเร็วๆนี้แล้วนะครับประเทศต่อไปคือฟิลิปปินส์นะฮะอย่างนี้ฮะท่านได้ออกมาโพสต์และแถลงการเหมือนรับลูกต่อเลยนะครับโดยระบุว่าขอให้ทั้งสองฝ่ายยุติการสู้รบทั้งหมดตั้งแต่เวลา 22 นาฬิกาของวันเสาร์ที่ 13 ธันวาคมเป็นต้นไปนี่ฮะและพออันนี้ออกมาเสร็จปุ๊บคุณอนุทินฮะซึ่งอันนี้ผมต้องบอกเลยท่านชัดเจนนะฮะและดีมากนะท่านออกมาสัมภาษณ์และโพสต์โต้แย้งทันทีบอกเฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะหนึ่งมันไม่ใช่อุบัติเหตุข้างทางก็คือไม่ใช่ roadside accident แน่นอนไม่ใช่ roadside accident ประเทศไทยยังคงดำเนินการทางทหารต่อไปจนกว่าเราจะไม่มีอันตรายและภัยคุกคามต่อแผ่นดินและผู้คนของเราอีกต่อไปนี่ฮะ It's definitely not a roadside accident เนี่ยท่านพูดชัดเจนมากแล้วดีมากนะฮะอันนี้คือตอกย้ำกลับไปซึ่งไม่แน่ใจว่าข้อมูลเนี่ยข้อความเนี่ยไปถึงประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์หรือเปล่าเพราะไม่ได้แท็กไป ครับ จริงๆน่าจะแท็กหน่อยนะ @real Donald Trump นะน่าจะ มีการข่าวคนมีการข่าว น่าจะมีการข่าวส่งไปนะครับ ครับ ซึ่งอันนี้คือวันที่ 13ใช่ไหมพอเข้าสู่วันที่ 14 ธันวาคมเมื่อสถานการณ์ไม่เป็นไปตามที่ทรัมป์ประกาศนั่นก็คือทั้งสองฝ่ายไม่ได้หยุดยิงนะฮะเพราะเขาบอกว่าหยุดยิง4 ทุ่มใช่ไหมไม่มีทางเพราะท่านนายกอนุทินบอกโนเราไม่ได้บอกว่าเราจะหยุดยิงเนี่ยก็ปฏิบัติการตามแผนการของเราต่อไปในการปกป้องอธิปไตยของเรานะครับก็มีรายงานจากสื่อต่างประเทศออกมาบอกว่าโฆษกทำเนียบขาวระบุในแถลงการว่าประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์คาดหวังว่าทุกฝ่ายจะเคารพและปฏิบัติตามพันธกรณีที่ได้ให้ไว้ในการลงนามข้อตกลงอย่างครบถ้วนและประธานาธิบดีจะดำเนินการเอาผิดกับผู้ที่เกี่ยวข้องตามความจำเป็นโอ้โหอาจารย์พัฒนพงศ์คือเขาเอาผิดได้ไหมฮะเอาผิดตามความจำเป็นคือแปลว่าอะไร ผ ฮะ มว่า มี คนแปลว่าก็คือใช้ภาษีศุลกากรเนี่ยแหละครับ อ๋อ ป็น โอเค ภาษี ไม่ใช่แบบว่าดำเนินการ ไม่ใช่ครับ ตามกฎหมายเราไปศาลโลกอะไรอย่างงี้ใช่ไหมฮะ คงไม่ถึงขนาดนั้นนะครับ ย้อนกลับไปท่านจุมพลพูดเมื่อสักครู่ครับผมคิดว่าคีย์เวิร์ดมีอยู่2คำ คือก ฎหมายกับพยานหลักฐานณวันนี้เนี่ยนะครับต้องแยกเป็น2 ส่วนนะครับไทยเนี่ยจะบอกแค่ว่ากัมพูชาผิดนะครับทำอะไรผิดกฎหมายสงครามกฎหมายมนุษยธรรมอย่างเดียวเนี่ยไม่พอนะครับสิ่งที่ปฏิบัติการของไทยณวันนี้ที่ทำเนี่ยเราต้องยืนยันให้ได้ว่ามันถูกต้องชอบด้วยกฎหมายระหว่างประเทศฟังดูอาจจะรู้สึกว่าไม่ค่อยถูกใจคนไม่สวนกระแสอารมณ์คนแต่ณวันนี้ต้องใจเย็นครับต้องใจเย็นแล้วคิดอย่างเยือกเย็นมีสตินะครับยุทธการเนี่ยและในเชิงยุทธศาสตร์เนี่ยได้เปรียบเพราะฉะนั้นอย่าไปพลาดในเรื่องข้อกฎหมายเรื่องอะไรที่ทำเกินเหตุนะครับอันนี้ข้อหนึ่งอีกข้อหนึ่งคือเรื่องพยานหลักฐานครับณวันนี้เนี่ยนะครับเราได้ยินจากฝ่ายกองทัพก็ดีนะครับจากกระทรวงการต่างประเทศก็ดีเนี่ยแถลงทุกวันเลยครับว่าประเทศไทยยึดถือกฎหมายระหว่างประเทศอย่างเคร่งครัดนะครับเป็นไปตามหลักการใช้สิทธิในการป้องกันตัวเองโดยชอบธรรมเป็นไปตามหลักความจำเป็นหลักความได้สัดส่วนแต่วันนี้มันยังไม่มีพยานหลักฐานออกมาถ้าจะไปต้องไปโต้แย้งมันต้องมีพยานหลักฐานออกมาด้วยนะครับเพราะฉะนั้นณวันหนึ่งเนี่ยผมคิดว่าพอปฏิบัติการทหารมันค่อยๆคลี่คลายลงแล้วเนี่ยนะครับมันอาจต้องมาเอาพยานหลักฐานที่มีอยู่ในมือเนี่ยนะครับที่มีอยู่หน้างานเนี่ยนะครับออกมาอธิบายซิว่าที่เราโจมตีไปอย่างนั้นเพราะอะไรที่ประธานาธิบดีทรัมป์นะครับบอกว่าประเทศไทยอะไรนะครับ retaliate very strongly อย่างเงี้ยมันก็ต้องอธิบายได้ว่ามันมีความจำเป็นอย่างไรมันไม่ได้เป็นคำพูดลอยๆนะครับเราเนี่ยแหละพยานหลักฐานคล้ายๆกับที่เข้าที่ประชุมออตตาวาครับรัฐภาคีออตตาวามีวิดีโอนะครับมีรายงานจาก AOT อย่างเงี้ยนะครับมันจะทำให้มันความน่าเชื่อถือแล้วความชอบธรรมมันเพิ่มมากขึ้นตรงนี้เนี่ยมันต้องเตรียมนะครับต้องเตรียมอธิบายกับโลกให้ได้ครับท่านจุมพลครับเติมเลยฮะตรงนี้ถึงเห็นว่าเรานะฮะ2 วันก่อนเนี่ยแล้วก็ต่อเนื่องถึงปัจจุบันเนี่ยเราส่งง่ายเราเชิญผู้สื่อข่าวลงไปพื้นที่เอง BBC ออกมาแถลงอาจารย์ซิล่ามาเห็นไหมโดน BM อยู่ในเหตุการณ์จริงเลยโดนจริงๆอันนี้คือสิ่งที่ต้องทำอย่างที่พระรัตพงศ์ว่าแล้วตอนนี้ผมคิดว่ากองทัพเขาทำอยู่แล้วอันนี้คือต้องบอกว่าผมใช้คำว่าหลักเที่ยงธรรมยุติธรรมคุณทรัมป์คิดได้พูดได้สั่งได้ถ้าท่านมีอำนาจหน้าที่จะพอสมภาษีแต่ท่านต้องเอาหลักความเที่ยงธรรมนี้จากหลักฐานเอกสารเป็นหน้าที่ที่พวกเราจะต้องดำเนินการในส่วนนี้ทั้งในกรอบพื้นที่ปฏิบัติการผู้สื่อข่าวอะไรที่สามารถเอามานำเสนอได้เก็บเป็นหลักฐานได้เอามานำเสนอได้ต้องทำครับแล้วบทบาทหน้าที่ของท่านอันวาอิบราฮิมเหรอครับอันนี้คือดูเหมือนว่าเหมือนมาสั่งเราเหมือนบอกคุณต้อง4 ทุ่มนะต้องหยุดยิงนะอันนี้คือเดี๋ยวก่อนตอนหลังเขามาออกข่าวไงฮะว่าเขาไม่ได้พูดอย่างนั้นโอเคเขาไม่ได้มีแบบนั้นอันนี้เป็นเรื่องของฉากละครที่เขาต้องเล่นโอเคเป็นละครฉากหนึ่งใช่ครับเขาต้องเล่นเพราะเขาเป็นประธานอาเซียนอยู่ในเวลานี้เขาแสดงว่า
ต้องอย่างนี้นะหยุดนะอย่างงู้นอย่างนี้อย่างงี้รับจากท่านทรัมป์มาใช้บทบาทมหาอำนาจมาทำบทบาทของตัวเองในฐานะประธานอาเซียนแต่ทั้งหมดทั้งนี้มันก็คือละครฉากนี้ที่ต้องทำของเขานะฮะผมถึงมองว่าแต่ปฏิบัติเนี่ยเขารู้ว่าปฏิบัติจริงในพื้นที่เป็นจริงหรือเปล่าผมว่าท่านอนุทินตอบไปชัดเจนหมดแล้ว อันนี้ไม่ได้เข้าท่านนายกเรานะผมคิดว่าท่านนายกท่านก็ทำหน้าที่ของท่านในระหว่างประเทศเรียบร้อยแล้วส่วนจะเชื่อไม่เชื่อหลักฐานทั้งหมดจะประจักษ์เองเราในฐานะคนทำงานสื่อในฐานะคนทำงานมีหน้าที่อธิบายเอาข้อมูลเหตุผลและความจำเป็นมานำเสนอที่ถูกต้องครบถ้วนเดี๋ยวจะมีเรื่องของสื่อเราออกแล้วเล่นปืน130ที่เกาะยอทำไมนั่นสะพานทำไมนั่นทำเกินกว่าเหตุหรือเปล่าทั้งหมดนี้มีหลักฐานเชิงประจักษ์ชัดเจนมีการข่าวมีนู่นมีนี่เขาเอามายิงปืนเรือเราอย่างไรทั้งหมดนี้มันต้องเก็บเป็นหลักฐานทั้งปวงครับท่านพูดถึงผลประโยชน์ครับผมสนใจในประเด็นนี้มากผลประโยชน์นั่นหมายความว่ามหาอำนาจจะเห็นผลประโยชน์ในพื้นที่ตรงนี้ระหว่างไทยกับกัมพูชาหนึ่งในผลประโยชน์นั้นมันอยู่ในอ่าวไทยใช่หรือไม่และถ้ามันเป็นอย่างนั้นจริงไทยเราควรวางบทบาทอย่างไรเราควรจะทำตัวอย่างไรในสถานการณ์แบบนี้และแน่นอนสิ่งที่เราไม่อยากเห็นเลยก็คือพ่อแม่พี่น้องประชาชนคนไทยได้รับผลกระทบในอพยพกันไม่รู้กี่เท่าไหร่แล้วเป็นแสนหลายแสนถูกต้องไหมครับ400,000แล้วก็ยังต้องได้เสียชีวิตรับบาดเจ็บและที่สำคัญทหารไทยตอนนี้ตัวเลขล่าสุดนี่คือเราเสียชีวิต16นะ16 หรือ 17พลเรือนหนึ่งเนี่ยฮะผมว่ามันไม่ควรจะเพิ่มมากไปกว่านี้แล้วแต่ถ้าสถานการณ์มันยังเป็นอย่างนี้อยู่ไอ้ตัวเลขเหล่านี้ที่ผมกังวลว่าไม่อยากจะให้มันเกิดขึ้นอ่ะมันอาจจะเพิ่มขึ้นได้เรื่อยๆนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตพักสักครู่เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาติดตามรวมถึงอ่าวไทยนี่แหละครับที่เป็นประเด็นนะฮะแล้วเดี๋ยวท่านจุมพลมีแผนที่นะฮะเดี๋ยวชี้ให้เห็นเลยนะว่าตกลงอ่าวไทยมันยังไงที่เขาบอกว่าจะปิดอ่าวหรือไม่ปิดอ่าวอะไรยังไงอันนี้คือฟังจากปากท่านทหารเรือพักสักครู่เดียวครับดีขนาดนี้อย่ารอช้าสายเกมสายลงทุนสาย AI สายเทคต้องไม่พลาดลดราคาพิเศษให้ทันที 2,000 บาท BrainTech Tri Screen จอเสริมอัจฉริยะเปลี่ยนโน้ตบุ๊กธรรมดาให้ทำงานพร้อมกันได้ถึง 4 จอดีไซน์พับเก็บง่ายพกพาสะดวกมี 2 รุ่นให้เลือก 17,900 บาทสำหรับรุ่น 14 นิ้วและ 19,900 บาทสำหรับรุ่น 16 นิ้วสั่งซื้อออนไลน์ได้แล้ววันนี้เพียงค้น BrainTech Tri Screen หรือ Advice ทุกสาขาทั่วประเทศ BrainTech Tri Screen where thinking meets technologyวันเกิดยาบรรเทาอาการแสบร้อนกลางอกและอาหารไม่ย่อยเนื่องจากกรดไหลย้อนชนิดน้ำอ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยากลับมากันต่อนะครับรายการถกไม่เถียงยังอยู่กับท่านพลเรือเอกจุมพลนะครับแล้วก็ดร.ภัทรพงศ์นะฮะคุณผู้ชมครับเดี๋ยวพูดคุยกันก่อนที่จะกลับไปที่ท่านจุมพลเกี่ยวกับประเด็นของจังหวัดตราดพื้นที่ตรงนี้นะครับพื้นที่ทางทะเลมีความสำคัญอย่างไรเพราะเข้าใจว่าตรงนี้น่าจะมีทรัพยากรหรืออะไรมากมายเหลือเกินนะฮะที่ต่างชาติเองมหาอำนาจอาจจะจ้องไปที่ตรงนี้นะครับมันเกี่ยวข้องกับ MOU 44ด้วยหรือเปล่าผมไม่แน่ใจเดี๋ยวให้ท่านได้อธิบายแน่นอนนะครับแต่ตัดภาพมาที่อาจารย์ภัทรพงศ์ก่อนนะครับผลประโยชน์ที่อาจารย์บอกว่าแน่นอนอาจจะดูเรื่องของผลประโยชน์เขาถึงเข้ามามีส่วนเกี่ยวข้องด้วยแต่คราวนี้ผลประโยชน์มันคือผลประโยชน์สำหรับพวกเขาไม่ได้เกี่ยวกับผลประโยชน์สำหรับเราใช่หรือไม่คราวนี้มันเป็นการคามอำนาจกันหรือเปล่าระหว่างสองมหาอำนาจใหญ่จีนกับสหรัฐในพื้นที่นี้เขาถึงออกมาแบบนี้แล้วอันนี้เป็นเรื่องความชาญฉลาดในทางการทูตแล้วครับมหาอำนาจเนี่ยเขาเข้ามาในพื้นที่ภูมิภาคนี้อยู่แล้วนะครับจีนเนี่ยนะประเทศกัมพูชาเนี่ยเป็นยุทธศาสตร์สำคัญของเขาทั้งท่าเรือทั้งไอ้วันเบลวันโรดอย่างเงี้ยนะครับสำคัญเพราะฉะนั้นจีนเนี่ยเข้ามาอยู่แล้วนะครับยังไม่นับเรื่องอาวุธต่างๆนะครับเมื่อจีนเข้ามาครับอเมริกายุคนี้ก็ต้องเข้ามาเพื่อมาคานอำนาจกันคำถามก็คือว่าประเทศไทยเราเนี่ยเราสองมหาอำนาจมาคานกันยังไงให้เป็นประโยชน์กับประเทศไทยนะครับผมยกตัวอย่างย้อนกลับไปตอนที่ประชุมGBC ครั้งที่เดือนกรกฎาคมนะครับที่มีความตกลงออกมานะครับสำหรับประเทศไทยเราเนี่ยสิ่งที่เราอยากให้กัมพูชาทำนะครับอย่างเร่งด่วนก็คือถอนอาวุธหนักบวกกับการเก็บกู้ทุนระเบิด2อย่างนี้มันเป็นเหมือนไม้ตายของกัมพูชาครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเจรจากัน2ฝ่ายเขาไม่มีทางเขามายอมได้อยู่แล้ว
พออเมริกาเข้ามาเราก็คงเอาอเมริกาไปกดดันกัมพูชาต่ออีกทอดหนึ่ง ครับ ทำให้ท้ายสุดแล้วสามารถตกลงกันได้ในสิ่งที่ไทยอยากได้ อันนี้คือผมคิดว่าเป็นตัวอย่างซึ่งก็ไม่แน่ใจนะครับประเทศไทยไปเจรจาไปเอาอะไรไปแลกมา หรืออย่างเช่นไอ้ Joint Declaration ปฏิญญาสันติภาพนะครับที่มีข่าวมาว่าก็ไปลงนาม MOU ที่ไม่มีผลผูกพันนะเรื่องแร่หายากอย่างเงี้ยนะครับคือเราสามารถหาเอาสิ่งที่ต้องอเมริกาก็อยากได้ เราก็เอาไปแลกให้เขาไปกดดันกัมพูชา เพื่อจะหาทางลงจากปัญหานี้ให้ได้ เพราะผมคิดว่าตรงนี้แหละมันก็ต้องเอาสิ่งที่มหาอำนาจอยากได้ ไทยเราสามารถเอาอะไรไปแลกได้ เพื่อจะเอาสองประเทศนี้แหละนะครับไปกดดันกัมพูชาให้หาทางลงจากข้อพิพาทครั้งนี้ให้ได้ อันนี้เนี่ยนะครับมันคือความเก่งกาจในทางการทูตแล้วนะครับว่าจะเอาอะไรไปเจรจาอ่านใจอเมริกาออกหรือเปล่าว่าเขาอยากได้อะไร อย่างเช่นตอนนี้แหละนะครับประธานาธิบดีทรัมป์เนี่ยนอกจากประโยชน์แล้วเนี่ยผมคิดว่าส่วนตัวเนี่ย ครับ ท่านจริงจังเรื่องรางวัลโนเบลสันติภาพจริงๆนะครับเท่านั้นไม่พอใช่ไหมครับพอไปประกาศกับฐานเสียงตัวเองในประเทศไว้แล้วเนี่ยนะครับว่าผลงานชิ้นโบแดงอันนึงของปีนี้ก็คือไปยุติการสู้รบในครั้งก่อนนะครับของไทย เพราะฉะนั้นถ้าเกิดไปหักหน้าท่านเนี่ยมันก็ทำให้ท่านเสียเกียรติใช่ไหมเพราะฉะนั้นเราเนี่ยผมคิดว่ามันเอามารวมกันได้ เพื่อจะอ่านใจให้ออกว่าอเมริกาเขาอยากได้อะไร แล้วไทยเราจะเอาอะไรไปแลกแล้วให้เขาไปกดดันกัมพูชาต่อ อย่างเรื่องสแกมเมอร์อย่างเงี้ยครับยกตัวอย่างหนึ่งประเทศไทยวันนี้อยากจะจริงจังกับเรื่องการปราบสแกมเมอร์ ครับ ฝั่งอเมริกาเนี่ยทั้งรัฐบาลแล้วก็ฝั่งสสเขาด้วยนะครับเพราะว่าคนอเมริกันเองก็ถูกหลอกเยอะเหมือนกันเพราะเรื่องมันเคลื่อนในระดับสภาด้วยไม่ใช่แค่ระดับรัฐบาลนะครับอย่างนี้เห็นไหมครับผลประโยชน์มันตรงกัน ไทยก็อยากปราบปรามอเมริกาก็อยากปราบปรามเราก็จับมือกันแล้วก็ไปกดดันกัมพูชาต่อผมคิดว่าประเด็นพวกนี้นะครับมันเอามาคลี่คลายได้ว่ามันมีอะไรบ้างที่2ประเทศเนี่ยมหาอำนาจกับไทยเนี่ยตรงกัน แล้วมันจะช่วยคลี่คลายปัญหานี้ได้ครับ แสดงว่าต้องอ่านใจเขาให้ออก ครับ และต้องบริหารความรู้สึกของ มหาอำนาจให้ได้ ซึ่งอันนี้มันคือเทคนิคการทูตปกติธรรมดา มัน การ ยาก เจรจาคืองานการทูตครับ เสริมหน่อยฮะท่านนิพนธ์ ประเด็นนี้ตรงๆ แต่ผมอาจจะมองต่างผมมองระดับยุทธศาสตร์ ครับ จริงๆเนี่ยกัมพูชาเนี่ยเป็นเป้าหมายอยู่ดั้งเดิม ถ้าใครติดตามเรื่องนี้คงทราบว่าท่าเรือเลียมเนี่ยเมื่อก่อนสหรัฐอเมริกาดำเนินอำนาจอยู่ จริงๆ ตรงนั้นแหละกัมพงสมซึ่งเมื่อก่อนเราทำแผนทำรายการเนี่ยนะมันมีรัสเซียตั้งแต่รัสเซียยุคก่อนแล้วก็มาจีนนะจีนปุ๊บก็มาอเมริกาพออเมริกาปุ๊บจีนยุคสีจิ้นผิงเข้ามา ตอนนี้ทำลักษณะเดียวกับที่อเมริกาทำที่สิงคโปร์เอาเรือสิงคโปร์มีที่ชางฮีมี LCS อยู่2 ลำมีฐานย่อยๆ ซึ่งเป็นฐานลับรอลิงระหว่างสิงคโปร์กับสหรัฐอเมริกาว่ากันไป เพื่ออะไรเพื่อรักษาจุด ยุทธศาสตร์ ยุทธศาสตร์สำคัญของภูมิภาคตรงนั้นคืออะไรคือช่องมาลากา ตรงนี้คือช่วงต่อระหว่างทะเลจีนใต้ ปลายของเวียดนาม ตรงนี้เป็นจุดต่อ ถามว่าถ้าเรือเลียมเนี่ยสหรัฐอเมริกาที่อยู่อยากได้คืนไหมจีนได้ส่งเรือนะครับคราวเวต2 ลำมาอยู่เกือบ3 ปีแล้ว อ้าวเดี๋ยวก่อนฮะที่บอกมีข่าวว่าจีนจะส่งเรือ คนละเรื่องเดียวกัน คือเขาเอา คนละเรื่องเดียวกัน คนละเรื่องเดียวกันหมย แปลว่าอะไร คือเรื่องเดียวกันคือเนี่ยจีนนะฮะบอกว่าเป็นผู้ง่ายหุ้นส่วนยุทธศาสตร์กับกัมพูชา ก็ให้ช่วยเหลือทางการทหารโดยเฉพาะทางทะเลนะฮะก็จะให้เรือคอร์เวต2 ลำแต่เป็นคอร์เวตนะครับ56นะฮะไทป์56 4ก็คือแคนเบเดียคือไม่ใช่เป็นไทป์แบบของจีนโดยตรง แต่ให้มันเหมาะสมกับที่กัมพูชาจะใช้ แต่มีแน่นอนครับมีคอร์เวตจะมีเรื่องของปรับใช้ปรับเรือดำน้ำได้รับ3 มิติได้ว่างั้นเถอะนะคันนี้ทิ้งไว้3 ปีครับเพิ่งเตบันเพิ่งไปรับลำที่1ลำที่2กำลังอยู่ระหว่างการสร้าง ผมเป็นมาชี้ให้เห็นว่านี่คือหุ้นส่วนเพราะต้องการครับต้องการรักษาดุลอำนาจจีนต้องรักษาดุลสหรัฐอเมริกาถึงต้องการที่จะมากดดัน เพื่อที่จะเอากัมพูชาเป็นพวก แล้วพยายามจะผลักดันจีนไปอย่างน้อยชั้นสุดนั้นก็ขอได้ส่วนแบ่งจุดนี้ เพราะมันจะตามไปถึงอะไรเรื่องสัมปทานของเชฟรอนที่จันจะพูดถึงเนี่ยเราไม่ต้องพูดถึงพื้นที่ OCA นะฮะ OCA เนี่ยผมบอกเลยในพื้นที่นั้นนะครับ 26,400 ตารางกิโลเมตรใน 44 MOU ต่างเนี่ยอีกยาวไกล พวกเราเนี่ยถึงบอกคนไทยทำไมต้องมาทะเลาะกันเอง เพราะเรื่องนี้จริง ๆ แล้วเนี่ยผมบอกว่ามันเป็นแค่กรอบการเจรจา24 ปีเพิ่งเจรจาอย่างเป็นทางการแค่2 ครั้ง ภายใน 24 ปีที่ผ่านมา 24 ปีที่ผ่านมา โอเค ผม ย่อย ที่เห็น ๆแต่ว่าหลักๆกัน2 แต่เรื่องของการแบ่งสมบัติที่การคุณทักษิณออกมาพูดต่างๆนะพูดนะฮะอีกยาวไกลครับ เพราะขณะนี้เนี่ยก่อนหน้านั้นตั้งแต่ปี 11 ถึง 2เนี่ยเราให้สัมปทานสิทธิ์และพื้นที่ดังกล่าวเนี่ยเขาเป็น4 แปลง ทั้งหมดเนี่ยต้องคนติดตามผมไม่อยากพูดเรื่องนี้ยืดยาว มันลึก ใช่ผมถึงบอกว่าถ้าไม่รู้จริง อย่าปล่อยให้คนในประเทศทะเลาะกันเองเลยนะครับผมถึงบอกเรื่องนี้เนี่ย
ผลประโยชน์ทะเลมีแน่นอนแต่ต้องใช้เวลาครับแล้วทั้งหมดนี้สุดท้ายต้องเจรจามหาอำนาจอยากได้แน่นอนทำไมทำ JDA ไทยมาเลเซียเชฟรอนก็ได้มีอะไรก็ได้ก็แบ่งสังกันมันก็มีเรื่องพวกนี้เพราะการให้สัมปทานครับผลประโยชน์เรามีโน้ตฮาวเรามีแฮปปี้เพราะอะไรเรามี ปตท.สผ.เรามีโน้ตฮาวเรื่องพวกนี้เราก็เลยเปิดสัมปทานที่อันดามันในเมื่อตรงนี้มันทะเลาะไม่ได้ก็ไปเปิดอีกที่หนึ่งทั้งหมดทั้งนี้ฉะนั้นทะเลไทยสิทธิประโยชน์เป็นสิทธิที่เราสามารถแสวงได้ แต่เราต้องรู้ทันและรักษาผลประโยชน์ของเราให้ได้ ถ้าอย่างนี้อยากให้ทีมงานเอาแผนที่ที่ท่านส่งมาให้ทีมงานของเราดูนิดนึงนะครับคุณผู้ชมคืออันนี้มันจะมีความสำคัญตรงที่ว่าเรื่องของการปิดอ่าวหรือไม่ปิดอ่าว ถูกต้องครับ ขอท่านชี้แจงนิดนึง ได้เลย ภาพแผนที่ตรงนี้นะครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวจะได้ คือ จะได้ดูไป ผม พร้ กำ ๆ ลั กั ง น ชี้ให้เห็นว่าที่เน้นเส้นเลยนะเส้นสีแดงที่เห็นอยู่เส้นอยู่กลางอ่าวไทยแล้วลากเส้นไปเลยนะนี่คือเส้น ที่เข้มๆใช่ไหม ใช่ สีแด ครับ งเข้มๆนะ ฮะ อาจจะไม่ค่อยชัดทางที ครับ วีเข้ม อยู่กลางอ่าวไทยอยู่ขาวๆตรงกลางนะครับที่เห็นนะนั่นคือเขตที่เรารักษาสิทธิ์ของเรามาตลอด ฐานเรือเขาเรียกเส้น 211 ฮะ นะ211คือทิศนะฮะที่ขีดลงจากหลัก 73 ออกมา ซึ่งเราอ้างสิทธิ์ตรงนี้มาตั้งแต่ปี 16 ครับ นะแล้วเรารักษาสิทธิ์ตรงนี้มาตลอดขณะที่กัมพูชาอ้างก่อกู่ที่มันทะเลาะกันว่าไปนั้นนะฮะเขาไม่เคยเข้ามาในสิทธิ์ตรงนี้ได้เลยเขาไม่เคยเข้ามารักษาสิทธิ์ตามที่เขาอ้างได้เลย ผมกำลังพูดในประเด็นนี้ก่อน เพื่อจะจูงให้เห็นว่านะครับเห็นว่าการรักษาสิทธิ์ของเราฐานเรือเราเนี่ยดูแลมาตลอด เพราะฉะนั้นการที่จะไปปิดอ่าวเราเกินเส้นนี้ไม่ได้ครับ เส้นนี้คือเส้นที่เรารักษาสิทธิ์ตามอำนาจอธิปไตยและสิทธิอธิปไตย พูดภาษานี้อาจจะเข้าใจยาก ฮะ คือในกฎหมายทะเลเนี่ยเขาระบุ ครับ ชัดเจนว่าถ้าอำนาจอธิปไตยอย่างที่บอก 12 ไมล์จากเส้นฐานตรงเส้นฐานเนี่ยนะครับทั้งหลายแหล่เนี่ยในพื้นที่นั้นเราประกาศเส้นฐานตรงด้วย ตรงจุดเนี้ยคนต้องเข้าใจก่อนนะครับว่าเส้นเนี้ยคือเส้นที่รักษาสิทธิ์เราควบคุมเรือทั้งปวง ไม่จะเป็นเรือไทยเรือใครเข้ามาในเขตเนี้ยเราต้องตรวจได้หมด ซึ่งปกติแล้วหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าบูรณาการกันด้วยคำว่าสอนชน ถึงมีการปล่อยว่าสอนชนต้องประกาศนู่นประกาศนี้กองทัพเรือเขามีกฎหมาย 29 ฉบับก็ดูแลเช่นนี้เช่นกัน ผมขอเคลียร์นิดนึงก็คือเส้นสีแดงนี้ป่ะฮะ ถูกต้องครับ อันนี้ใช่ไหมฮะ ใช่ครับ คือถ้าไปทางนี้ ของเราหมด ของเราหมด ของเราหมดนี่คือเรารักษาสิทธิ์ทั้งอำนาจที่ปไตยและสิทธิเส้นสีเขียวนะฮะเส้นสีเขียวรอบนะฮะที่รอบๆเป็นนู่นนะครับนั่นคือ 12 ไมล์ไหมฮะเส้นนี้เส้นนี้นี่ท็อปนี่นะ อ๋อนี่ นี่คืออำนาจอธิปไตยโดยสมบูรณ์ครับ นี่ฮะ ใช่ครับ นี่ฮะ ตรงเนี้ยคืออย่างที่บอกเหมือนกฎหมายภายในทุกฉบับ แต่พอออกมาตอนนั้นอีกแล้วเนี่ยนะครับเกินแล้วเนี่ยอีกตรงนี้คือเส้น 24 ด้วยนะครับ ครับ โทษไม่ใช่24 เส้น 12 คือเส้นสีฟ้าข้างในนี่คือเส้น 12 แล้วต่อมาอีก12 เป็น 24 ทั้งหมดนี้นะตรงเส้นในเส้นนอกสุดเนี่ยเราใช้กฎหมายแค่ 4 ฉบับ เรื่องเงินเรื่องภาษีเรื่องนะรายกรเรื่องโรคภัยไข้เจ็บต่างๆที่จะเข้ามาเวลาเราตรวจเข้าเมืองเนี่ยที่ โอเค สนามบินก็ทำลักษณะเดียวกัน โอเค ผมเลยชี้ให้เห็นว่าเรารักษาเส้นนี้มาตลอด เส้นนี้นะ ใช่ครับ รักษามาตลอ เพราะ ด ฉะนั้นกระบวนการที่ประกาศมูลนิธิขอมติ เพื่อควบคุมเรือไทย ฮะ นะไม่ให้ไปส่งน้ำมัน เพราะว่าต้องยอมรับบริษัทเรือไทยนะครับ มีธุรกิจค้าขายขนส่งทางทะเลกับสิงคโปร์กับมาเลเซียกับใครรับจ้างขนส่ง เพราะฉะนั้นกระบวนการที่เรากำลังขอความร่วมมือและกึ่งบังคับกับบริษัทเรือไทย คือ ถ้าชกธงไทยถือเป็นอำนาจที่ปไตยของเรา เราควบคุมหยุดนะ หยุดโอเค การเดียวแต่ถ้าเป็นเรือไทยและชักธงสิงคโปร์ชักธงปานามาชักธงชาติเป็นกลาง เราทำอะไรไม่ได้ได้แต่ขอความร่วมมือถ้าคุณเป็นคนไทยนะ คุณต้องหยุด แต่ต้องเห็นใจนะฮะว่าเขาก็ธุรกิจ เพราะว่า โอเค เราทำสัญญาขนส่ง รับจ้างขนส่งเนี่ยเขาทำกันเป็นปีๆนะครับ เขาก็อาจจะรับจ้างขน ใช่ครับ ส่งอะไรไปที่กัม ใช่ พู ครับ ชา ใช่ครับมัน ตรงนี้ ที่กองทัพเรือพยายามจะประกาศ สอนชนพยายามจะประกาศ อธิบายให้คนไทยเข้าใจ แต่ไม่ใช่นักวิชาวิชาการทั้งหลายแหละไปประกาศว่าปิดอ่าวเลย ปิดไม่ได้ มันไม่ได้เขากฎหมายทะเลคือที่เรา rectify ไว้คือ UNCLOS 1982 โอเค นะครับและที่บอกว่า blockage naval blockage อธิบายความมันยาวเหยียดไม่ใช่เลยครับ มันทำไม่ได้ นั่นคือการประกาศสงครามครับเคลียร์ไหมครับ ชัดเจนระ ครั ดั บบ หนึ่ง ก็ตามกฎหมายก็เป็นอย่างนั้น ถูกต้องครับ กฎหมายระหว่างประเทศ เรือเนี่ยถ้าเกิดจดทะเบียนตามกฎหมายไทยเขาจะเรียกว่าเรือที่ชักธงไทยจะชักธงอะไรแล้วก็แล้วแต่นะแต่คือ ใช่ จด ครับ ทะเบียนเนี่ย ครับ ฮะ ประเทศไทยก็อยู่ภายใต้กฎหมายไทย ครับ เจ้าหน้าที่รัฐไทยก็สามารถควบคุมได้ แต่ถ้าเกิดไปจดทะเบียนประเทศอื่น ก็อยู่ภายใต้ประเทศอื่น เพราะฉะนั้นแม้จะเป็นเรือของคนไทย แต่ถ้าไปจดทะเบียนที่สิงคโปร์เพราะกฎหมายที่ใช้บนเรือเป็นไปตามสิงคโปร์ ใช่ครับ เพราะฉะนั้นณวันนี้เนี่ยนะครับที่ผมเข้าใจก็คือเราจะทาร์เก็ตแค่เรือไทย โอเค
ครับ อย่างนี้คุณผู้ชมครับเดี๋ยวผมขออนุญาตพักสักครู่สั้นๆนิดเดียวนะฮะเดี๋ยวช่วงหน้าอยากจะกลับมาฟังทั้งสองท่านนะครับมองว่าการที่กัมพูชาเหมือนจะรับข้อเสนออะไรง่ายเหลือเกินนะที่ทรัมป์เสนอมาง่ายดายเพราะเหมือนเป็นการวางกับดักอะไรบางอย่างให้กับเราหรือเปล่าเพื่อสร้างภาพว่าในฝ่ายไทยเนี่ยก้าวร้าวนะฝั่งเราไม่มีปัญหาแต่ไทยก้าวร้าวแล้วถ้ามันเป็นอย่างนี้เราจะเดินเกมยังไงต่อพักสักครู่ครับช่วงหน้ากลับมาติดตามครับสวัสดีครับ ผมชื่อเอกชื่อจริงก็ยุทธพงศ์มณีธรรม ตอนนี้เราอยู่กันที่สวนสลาทิศอำเภอบ้านนาสารจังหวัดสุราษฎร์ธานี ซึ่งที่นี่จะปลูกสละไว้หลักๆ อยู่ 3 สายพันธุ์นะจะเป็นพันธุ์เนินวงสุมาลีแล้วก็พันธุ์อ้อร้อลักษณะเด่นของมันคือจะเนื้อจะเยอะลูกโต จะรสชาติหวานอมเปรี้ยวนิดๆส่วนพันธุ์สุมาลีเนื้อจะไม่ค่อยดำไม่ยุบส่วนพันธุ์อ้อร้อเป็นสละที่มีรสชาติหวานที่สุดในบรรดาสละแต่เนื้อเขาอาจจะคล้ำๆนิดคล้ายๆกับสละผสมกับระกำ ขอเชิญชวนลูกค้าที่สนใจในการที่จะสั่งสลัดไปทานที่บ้านนะครับได้ทั้งช่องทางออฟไลน์และออนไลน์ ก็เชิญชวนทุกท่านที่สนใจอยากทานสละสดตัดใหม่ทุกวันนะคะก็เชิญชวนที่ไปรษณีย์ได้เลยนะคะ สนับสนุนโดย Lift Up Your Life สร้างสรรค์ความสุขให้ชีวิต Seagull Electric ยาท่าน้ำขาวหารคู่ 49 บาท ฝาสีฟ้า มีตัวยาฟีนิลซาลิซิเลต กลับมากันต่อนะครับคุณผู้ชมรายการถกไม่เถียงครับพูดคุยกันต่อครับดร.ภัทรพงศ์นะฮะแล้วก็พลเรือเอกจุมพลนะครับอย่างนี้ฮะเรากำลังวิเคราะห์กันอยู่นะว่าสุดท้ายสุดแล้วเรื่องนี้มันจะจบไปอย่างไรแล้วเหมือนประเทศไทยเราโดดเดี่ยวเดียวดายหรือเปล่านะฮะไม่ว่าจะเป็นทั้งสหรัฐอเมริกาเองนะฮะกัมพูชามาเลเซียนะครับจีนพูดเดียวกันหรือเปล่าเพราะว่าล่าสุดนี่ก็มีข่าวที่ตกใจเหลือเกินนะว่าอาวุธเหมือนจีนส่งอาวุธที่แบบทันสมัยเหลือเกินไปอยู่ที่กัมพูชานะครับมันก็เลยเกิดข้อกังวลเดี๋ยวก่อนนะตกลงใครเป็นเพื่อนเราบ้างอะในสถานการณ์แบบนี้นะครับคุณผู้ชมครับอีกอย่างกัมพูชาเหมือนยอมง่ายเหลือเกินสหรัฐอเมริกาพูดอะไรได้หมดสุดท้ายมันเป็นกับดักสร้างภาพให้เราดูก้าวร้าวถูกต้องไหมฮะเพราะตอนนี้สื่อมันก็ออกมาแบบทำนองแบบว่าเนี่ยไทยแบบโอ้โหไม่หยุดโจมตีไม่หยุดถล่มไม่หยุดนั่นกลายเป็นเราก้าวร้าวหรือเปล่าเพราะเขาหวังที่จะลากเราไปศาลโลกหรือเปล่า ตรงนี้แหละครับที่ผมห่วงนะครับไทยเนี่ยแม้จะอ้างว่ามีสิทธิ์ในการตอบโต้ในการป้องกันตนเองใช่ไหมครับเป็นเซลฟ์ดิเฟนส์แต่ป้องกันตนเองเนี่ยมันก็ต้องได้สัดส่วนหมายความว่ายังไงหมายความว่าเขาทำมาเท่าไหร่เนี่ยเราก็ต้องทำไปในสัดส่วนมันเหมือนกันนะครับให้ไม่ได้ทำเกินเหตุเกินเลยอย่างเช่นมีกระแสข่าวที่บอกไปบุกพนมเปญเลยอย่างเงี้ยโอ้นี่มันเกินเลยไปมากนะครับถ้าทำอย่างนั้นมันก็ผิดแน่นอนนะแม้จะมีสิทธิ์แต่การใช้สิทธิ์อย่างเงี้ยมันต้องชอบด้วยเงื่อนไขพวกนี้นะครับมันก็มีเงื่อนไขกำกับอยู่ตรงนี้เนี่ยมันไม่ควรเป็นเรื่องที่เป็นเรื่องต้องระวังนะครับไม่ควรพลาดนะครับกระแสหรือว่าอารมณ์อย่างเงี้ยมันอาจจะพาไปแต่ว่าต้องตั้งสติครับอย่าพลาดเรื่องพวกนี้นะครับมองไปข้างหน้าครับผมคิดว่าผมว่าอย่างนี้แล้วกันเมื่อเช้าเนี่ยผมฟังท่านนายกให้สัมภาษณ์นะครับในรายการคุณสรยุทธ์เนี่ยนะครับผมจับสัญญาณว่าผมจับไปเองนะน่าจะยุติอีกไม่นานนะครับมันสอดคล้องกับที่คุณถิ่นพูดก็คือกัมพูชาก็เริ่มส่งสัญญาณมาแล้วว่าเขาพร้อมเจรจาแต่ยังไม่ส่งสัญญาณมาตรงๆนะฮะผ่านไปทางท่านอันวาใช่ไหมครับฝ่ายไทยเราเนี่ยนะครับณวันนี้นะครับรัฐบาลก็ดีผมคิดว่ารัฐบาลรัฐบาลก็ดีบอกว่าเราพร้อมเจรจาแต่ต้องมีความจริงใจเช่นถ้าเกิดใช้คำพูดท่านนายกเมื่อเช้าก็คือผมมีช่องทางมีไลน์ท่านอยากเจรจาท่านส่งไลน์มาไม่ต้องบอกคนที่3อย่างเงี้ยนะครับผมคิดว่าเริ่มเห็นสัญญาณเชิงบวกนะครับถ้าสถานการณ์ตรงสนามรบเนี่ยมันค่อยๆดีขึ้นมันอาจจะค่อยๆเริ่มลงแล้วนะครับเริ่มหาทางลงกันแล้วทั้ง2ฝ่ายนะครับซึ่งต่อไปข้างหน้าเนี่ยมันก็จะเป็นงานเชิงการทูตแล้วครับเมื่อทหารถอยออกมาจากสนามรบนะครับอาจจะยึดครองตามเส้นปฏิบัติการอะไรก็แล้วแต่ที่ณเวลานั้นยึดครองไว้เนี่ยนะครับแต่งานสเต็ปต่อไปงานหนักอยู่ที่งานการทูตครับท่านจุมพลมองตรงกันไหมครับว่าอีกไม่ช้าไม่นานหรือได้จับสัญญาณอะไรบ้างได้ไหมฮะไม่ทั้งหมดครับคือด้วยหลักเนี่ยใช่แต่ทางปฏิบัติเนี่ยโดยเฉพาะหน้างานเนี่ยผมเห็นบทเรียนที่เกิดขึ้นในแต่ละครั้งมาเนี่ยถ้าเราติดตามครั้งล่าสุดเนี่ยนะครับมันเกิดจากอะไร
ที่จำได้ไหม หลายเหตุการณ์เหลือเกินนะ ไม่ที่เราโดนแรกเลยคือเหตุทุนระเบิดระเบิดใช่ไหม ล่าสุดโอเค นั่นส่วนหนึ่งกับอีกงานที่เราโดนที่ยิงยิงกันแล้วเข้าที่เสื้อเกราะ เสื้อเกราะแล้วก็เป็น ตายคนหนึ่งเหตุการณ์เนี้ยผมกลับมองว่าที่มันเกิดขึ้นก็ไม่ต่างจากข้อก่อนที่เราเข้ามาตัดลดหนามเราและนั่นเรา เพราะมันการควบคุมคนของเขาไม่ได้ โอเคแสดงท่านกำลังจะบอกว่าไอ้อาการที่เขาจะยั่วยุ ใช่ครับ มันจะเกิดขึ้นอีกแล้วถ้าเกิดยั่วยุในลักษณะแบบคล้ายๆล่าสุดเนี่ยมันก็อาจจะปะทุขึ้นมาได้อีกถูกต้องไหมฮะ ผมจะชี้ประเด็นนี้ครับเพราะว่าเขาตายงวดก่อนหลายพันคน โอเคท่านผมขออนุญาตท่านผมต้องไปต่อทางออนไลน์งวดก่อนหลายพันคนงวดนี้ทางด้านของรองโฆษกกองทัพบกออกมาบอกตัวเลขนะฮะออกมาบอกตัวเลขว่าทหารเนี่ยที่ท่านพูดเลยนะครับท่านบอกว่าทหารกัมพูชาสูญเสียแล้วกว่า505 คน อันนี้แสดงว่าไปตรวจสอบเรื่องกองทัพอากาศด้ โอ วย เคอันนี้ล่าสุดแล้วคุณผู้ชมครับไปต่อกันที่ออนไลน์นะครับ YouTube นะฮะเทเลดิจิทัล Facebook ถงไปเถียง Facebook เสียเจ็ด HD News เดี๋ยวไปพูดคุยกันต่อนะครับรวมถึงเราจะมาปล่อยเสียงที่เรายึดเนิน677ได้ร่วมกันร้องเพลงชาติต่อกันในออนไลน์ขอบคุณทั้งสองท่านมากครับทางทีวีครับเจอกันในออนไลน์ถงไปเถียงครับสวัสดีครับกระบวนการหลายเรื่องที่ผมคิดว่าอาจารย์ไม่ กลับ ควรจะ มากันต่อครับคุณผู้ชมถกไม่เถียงในช่วงนี้นะครับ ฟังเพลงชาติไทยที่เนิน677แล้วชื่นใจครับ แต่ในเวลาเดียวกันคุณผู้ชมก็ต้องไม่ลืมนะฮะว่าเรามีพ่อแม่พี่น้องทหาร ที่จะต้องสละชีพจากเหตุการณ์ครั้งนี้นะครับคุณผู้ชมยังอยู่กันต่อฮะถกไม่เถียงในช่วงของออนไลน์คุณผู้ชมครับเราสดุดีทหารกล้าทุกๆนายและเป็นกำลังใจให้กับทุกๆฝ่ายในการปฏิบัติการไม่ว่าจะเป็นภาครัฐนะฮะรวมถึงอาสาสมัครภาคเอกชนต่างๆนะที่ร่วมกันเป็นหนึ่งเดียวนะครับผมต้องใช้คำนี้เนาะสื่อด้วยประชาชนคนทั่วไปด้วยสิ่งที่ท่านจุมพลพูดไปก่อนในช่วงของทีวีบอกว่ามันไม่ใช่เวลาที่เราจะทะเลาะกันนะฮะเราต้องเป็นหนึ่งเดียวกันนะครับคุณผู้ชมยังอยู่กันต่อนะครับกับท่านอดีตรองปลัดกระทรวงกลาโหมและอดีตโฆษกกองทัพเรือและท่านเป็นที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมและท่านยังมีอีกหนึ่งตำแหน่งท่านเป็นกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิด้านการทหารเรือในคณะกรรมการนโยบายการรักษาผลประโยชน์ของชาติทางทะเลนะครับท่านพลเรือเอกจุมพลลุมพิการนนท์นะฮะส่วนอีกท่านหนึ่งครับขวามือของผมครับท่านอาจารย์คณะนิติศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นะครับเป็นผู้เชี่ยวชาญกฎหมายระหว่างประเทศนะครับดร.ภัทรพงษ์แสงไกรครับท่านมาในมุมของกฎหมายระหว่างประเทศเพราะว่ามันสำคัญในสถานการณ์ปัจจุบันผมมีคำถามหลายคำถามที่ถามท่านไปแล้วท่านก็ได้ตอบไขข้อสงสัยนะครับโดยเฉพาะในกรณีของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์เราก็ไม่รู้นะฮะว่าท่านอยู่ดีๆเขาจะมีความรู้สึกอะไรยังไงนึกคิดอะไรออกหรืออะไรอารมณ์เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาความยากที่จะบริหารจัดการกับคนอย่างประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์นะครับแต่ถามว่าทำไมเราต้องทำเพราะเขาเป็นมหาอำนาจหนึ่งในมหาอำนาจของโลกต้องครับที่เขามีสิทธิ์อะที่จะเขาเรียกว่าอะไรจะใช้คำว่าลูกพี่ใหญ่อะ ใช่ครับว่าอยากจะทำอะไรบางทีเราก็ต้องตามอะอย่างภาษีเป็นต้นอย่างเงี้ยขู่มาว่าเดี๋ยวจะขึ้นภาษีนะถามว่าเขาทำได้ไหมเขาทำได้นะแล้วมันจะกระทบใครล่ะครับกระทบประเทศไทยสิครับถ้าอยู่ดีๆจาก 19% ขึ้นมาเป็น 3-40% อย่างที่เขาบอกเนี่ยแล้วเราจะแข่งขันยังไง
บนเวทีโลกเพื่อที่จะส่งของไปยังประเทศเขาอันนี้เหนื่อยแล้วนะฮะคุณผู้ชมครับมาพูดคุยกันต่อคุณผู้ชมช่วยกันโหวตกันหน่อยนะฮะคุณคิดว่ามหาอำนาจกำลังเลือกข้างในความขัดแย้งครั้งนี้หรือไม่นี่คือคำถามของเรานะครับท่านโหวตเข้ามาครับกอไก่เลือกข้างชัดเจนขอไข่วางตัวเป็นกลางหรือคอควายยังประเมินไม่ได้ช่วยกันโหวตกันเข้ามาหน่อยนะฮะตอนนี้โหวตเข้ามาเกือบมัน4,000 โหวตนะฮะอยากให้ถึงสัก 10,000 โหวตคุณผู้ชมออกแรงกันหน่อยอยากรู้นะฮะคุณผู้ชมรู้สึกอย่างไรแต่ที่แน่ๆเดี๋ยวเรามาพูดคุยกันต่อนะเกี่ยวกับไทยกัมพูชานี่แหละครับอาวุธต่างๆที่เรามีภาพออกมาแล้วก็สร้างความกังวลเหมือนกันแล้วก็ตั้งคำถามว่าตกลงฝั่งของประเทศจีนท่านอยู่ฝั่งไหนกันแน่ครับอันนี้คือประชาชนคนทั่วไปถามเนาะว่าตกลงเรามีความสัมพันธ์อันแน่นแฟ้นดีงามมาอย่างยาวนานหลาย10 ปีใช่ไหมครับแล้วทำไมอาวุธที่อยู่ในกัมพูชาอยู่ในการครอบครองของกัมพูชามันเป็นอาวุธเอาล่ะถ้าเป็นอาวุธล็อตเก่าเราก็อาจจะไม่ได้รู้สึกอะไรมากถูกต้องไหมแต่ทำไมมันดูเหมือนทำไมมันล็อตใหม่ๆเหลือเกินอันนี้ผมไม่ใช่ทหารผมไม่รู้เรียนถามท่านจุมพลหน่อยฮะตอบให้ได้อย่างนี้ครับคือต้องบอกว่าก่อนที่กัมพูชาจะเปิดยุทธการอย่างนี้เนี่ยนะครับเขาต้องเตรียมความพร้อมไม่ว่ายุทโธปกรณ์ต่างๆแล้วต้องยอมรับว่าอาวุธของกัมพูชาที่มีอยู่ในปัจจุบันเนี่ยกว่าผมว่าไม่รวมของเก่าที่เขามีอยู่ในสงครามตอนเวียดนามนะครับต่อปัจจุบันเนี่ยนะผมบอกว่าเป็นอาวุธจากจีนทั้งสิ้นทั้งความช่วยเหลือในฐานะหุ้นส่วนยุทธศาสตร์ก็ตามในฐานะอะไรก็ตามไม่ได้พูดถึงเรื่องนี้ถ้าคุณทินพูดเนี่ยประเด็นก็คือเรื่องอาวุธต่อต้านรถถังโดยเฉพาะเลยตัวนี้ที่มาถ้าผมติดตามเนี่ยนะข้อมูลเนี่ยเท่าที่ผมทราบนี่ต่อยัดไม่ยืนยันแต่ว่าได้จากข้อมูลจากสื่อเนี่ยครับมันมาเมื่อปี61นะครับมันมากี่ปีแล้วถ้าเราคิดในเรื่องของหลักการนะครับกว่าจะส่งมอบกว่าจะมอบมาฝึกคนมานู่นมานี่เนี่ยมันต้องใช้เวลาไม่ใช่ส่งปั๊บถึงปุ๊บใช้ปั๊บเลยไปอยู่ที่หน้างานเลยไม่ใช่นั้นต้องเข้าใจก่อนนะครับว่าความสัมพันธ์ระหว่างจีนกับกัมพูชาเนี่ยนะครับมันต่อเนื่องขนาดไหนการจัดซื้อยุทโธปกรณ์การช่วยเหลือต่างๆก็ตามแม้กระทั่งของเราเนี่ยเราซื้อรถถังนะครับเนี่ยที่ก็บอกระเบิดไปเนี่ยนะครับใช้เวลาซื้อใช้เวลากี่ปีกว่าจะมาฝึกกว่าจะอบรมต่างๆทั้งหมดทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยผมคิดว่าต้องไปตรวจสอบข้อมูลให้ชัดเจนว่ากระบวนการรัฐจีนเนี่ยผมไม่ได้เข้าข้างนะแต่ว่ากระบวนการต่างๆนี้ถ้าเราไปตรวจสอบจริงๆนะอาวุธที่ได้มาเนี่ยอย่าเพิ่งสรุปว่าเขาช่วยเหลือณเวลานี้เมื่อเกิดสงครามแล้วไม่ใช่ผมยังยืนว่าไปตรวจสอบผมคิดว่าพวกนี้เป็นการเตรียมการของกัมพูชามาอย่างต่อเนื่องเพราะเขามองว่าฉากเราเนี่ยเป็นฉากเดียวที่เขาจะสามารถสร้างความพูดง่ายครับรักชาติความชาตินิยมของเขาได้ด้วยวิธีการเปิดศึกก็ที่ผ่านมาตั้งเห็นตั้งปี54ไล่เรียงไปนั้นทั้งหมดทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยผมบอกว่าเขามีการเตรียมการ BHQ เขาต้องมีอาวุธยุทโธปกรณ์ต่างๆนะพวกนี้ผมเรียนด้วยเลยครับถ้าเรามานั่งศึกษากันแบบภาษาง่ายๆนะครับทหารของกัมพูชามีอยู่3ลักษณะหนึ่งคือทหารบ้านนะไอ้พวกนี้เป็นจนถึงตายแล้วทหารแดงเขมรแดงเก่าอยู่เส้นเขตแดนนี้ตลอดพวกนี้มีไว้พูดง่ายพูดหยาบๆนะฮะถ้าถามผมก็คือเป็นหมาเฝ้าบ้านเป็นที่พักสุดท้ายของคนกลุ่มนี้เพราะว่าอันนี้ถือเป็นบุคคลจะเรียกว่าชั้น3ก็ว่าได้กลุ่มที่2คือฐานป่านี่คือฝึกอบรมอะไรอีกแบบหนึ่งลักษณะหนึ่งสามารถที่จะลบได้เมื่อถูกสั่งนะฮะอันนี้ก็เหมือนพูดให้เป็นแม่ทัพคนนั้นตรงนั้นตรงนี้ตรงนั้นแต่ที่หนักที่สุดที่จะต้องมีอาวุธยุทโธปกรณ์สมบูรณ์คือ BHQ 35,000 คนอันนั้นไม่ว่าจะใช้ BM21 ไม่ต่างๆเนี่ยจะอยู่ระหว่างฐานป่ากับ BHQ ฐานบ้านเหมือนเดิมครับยังใช้อาวุธเดิมนะฮะคอ80คอ60ยังที่เป็นเดิมๆที่มีอยู่แต่บางส่วนอาจจะมาเติมแต่แน่นอนครับแต่ละพื้นที่ก็มีการเชื่อมกันระหว่าง3กลุ่มนี้ล่าสุดอันนี้ผมต้องพูดเฉพาะฐานเรือก่อนเพราะว่าผมได้รับจากน้องๆที่เป็นลูกศิษย์ผมอยู่ที่นย.ก็ตามอยู่ที่กองเรือก็ตามเขาต้องบอกเลยว่าติดตามตลอดว่าเขามีการใช้กำลังของ BHQ เข้ามาในพื้นที่ช่วงหลังนี้อย่างไรนี่คือสิ่งที่เขาเอามาเป็นแบ็กอัพงั้นการใช้โดรนใช้อุปกรณ์ต่างๆไม่ใช่ใครก็ได้นะครับทั้งนี้ต้องฝึกอบรมคนที่ถูกฝึกอบรมได้ก็ต้องเป็นคนที่ถูกกันกรองแล้วนั้นก็คือกลุ่ม BHQ ที่เข้ามาใช้ในส่วนนี้ผมหยุดแค่นี้ก่อนผมไม่อยากจะไปเอาเรื่องของทางยุทธวิธีในพื้นที่มาใช้แต่ให้รู้ว่าเขามาได้ด้วยยุทโธปกรณ์ต่างๆเหล่านี้ไงไม่ว่าจะมาจากที่เราพูดถึงเรื่องฐานรับจ้างเนี่ยมันก็เป็นเรื่องธรรมดาของการทำสงครามหรือการซื้ออาวุธมันต้องมีที่ปรึกษามามีที่ฝึกอบรมมันมีต้องโรงเรียนมาใช้โดรนอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้นมาสาธิตกันแต่ไม่ใช่วันเดียวจะสอนได้เลย
ไม่ใช่ผลมาปั๊บยิงได้เลยไม่ใช่ แสดงว่าสิ่งที่เราเห็นอาจจะเป็นสิ่งที่มันเป็นขั้นตอนกระบวน ถูก การ ต้องครับ โปรเซสกว่ามันจะมาถึงอย่างเช่นอาวุธ ใช่ครับ PHL 03 ใช่ อะไร ครับ ก็ว่าไปอาจจะมาตั้งแต่ ไม่ต้อง คุยกันตั้งแต่3-6 ปีที่แล้ว คุณทีนจะซื้อโทรศัพท์มาคุณทีนต้องเรียนรู้กับมันเท่าไหร่ ถูกไหมครับไออาวุธโทนี่ยิ่งกันยิ่งอาวุธต่อสู้รถถังเนี่ยมันไม่ใช่ใครก็ได้นะครับ มันต้องฝึกทุกต่างๆกว่าจะมาถึงได้เนี่ยงั้นไอ้ที่เราไปอุปโลกว่าเฮ้ยจีนมาช่วยเหลือขนาดนี้มันต้องมาก่อนหน้าที่จะเกิดเหตุการณ์นี้อยู่แล้วครับ นี่ผมไม่ได้นะแต่ว่าเอาข้อเท็จจริงเหตุและผลมาอธิบาย แต่ไทยก็มีอาวุธจากเราก็ซื้ออาวุธจาก ถูกต้องครับ จีนด้วยเหมือนกันถูกต้องไหม ครับ มันกลายเป็นว่าอาวุธของจีนทั้งสองฝ่าย แต่คุณทีนต้อง การค้า ไม่แต่ใช่นะแต่คุณทีนต้องรู้นะครับ ครับ บริษัทพวกนี้ผมไปดูงานที่โนเรนโกะไปทุเรื่องต่างไปแล้ว ทั้งหมดเนี่ยเขาเป็นธุรกิจเหมือนกับรัฐวิสาหกิจ โอเค เขาทำธุรกิจใครทำยอดได้ก็คือ ครับ ผลประโยชน์ของชาติ เข้าใจเรื่องมันเรื่องของธุรกิจนะครับ ถูกต้องครับ แต่ที่แน่ๆคือเพจ Army Military Force โพสต์ภาพรถถังของไทยฮะในสภาพที่กระบอกปืนใหญ่มันแตก แล้วก็ระบุข้อความด้วยนะครับว่ารถถังหลัก VT4 ที่ผลิตในจีนของกองทัพบกไทย ได้รับความเสียหายอย่างรุนแรงในระหว่างการ แทรกนิด ยิ นึ ง งไหมค โจ รับ มตีใส่ตำแหน่งทางกัมพูชาอย่างหนักหน่วง หยิบตรงนี้ต้องดูก่อนครับนะเปล่าต้องดูก่อนนะครับว่า ว่ามันเกิดจาก ตอนที่ อะไร ฉีกเนี่ยเขายิงไปกี่ร้อยนัด อืม นั้นกระบวนการต่อให้เท่าไหร่เหมือนปืน M16 นะไปดูเคยดูคลิปไหมฮะยิงไปกี่หมื่นนัดลำกล้องไหมทั้งหมดจะเป็นเรื่องธรรมดาครับความร้อนการใช้งานการต่างๆ ผมคิดว่าเป็นการฝึกอบรมทั้งสิ้น นี่ย้อนกลับที่คุณทีนพูดถึง โอเค เราซื้อรถถัง ฮะ อีกฝ่ายก็ต้องซื้อต่อต้านรถถังที่ครับ ถูกครับ ถูกไหมฮะนี่เป็นธรรมดาครับเป็นการที่เขาต้องรู้ข่าวรู้เราเขาต้องเตรียมการในการลบของเขาในการที่จะขัดแย้งกับเรา ก็ขออนุญาตอธิบายแบบนี้ แสดงว่าพ่อค้าคนกลางเขารู้หมดว่าลูกค้าเขาซื้ออะไรยังไงบ้าง ถูกต้องครับ ใช่ครับ ลูกค้าคนนี้ซื้ออะไรลูกค้าคนนี้ก็ซื้อ ใช่ครับ เพราะเขาเป็นพ่อค้าคนกลางเขาขายให้หมด ใช่ครับ แล้วอาวุธบางประเภทมันมีซอฟต์แวร์ตามมาด้วย ถูกต้องครับ เนี่ยมันก็จะลิงก์กันไปมันต้องไปฝึกใช้ซอฟต์แวร์ต่ออย่างเงี้ยครับ บางอย่างไม่ลึกๆหน่อยไม่ขายไม่ให้ซอสโค้ด ใช่ เนี่ยอย่าง ไปต่อไม่ได้ ครับ BHL 03เนี่ยนะครับถามว่าทำไมจนป่านนี้ไม่ยิง อืม แต่ผมก็ไม่ใช่ว่าจะไม่ยิงไม่อยากให้ยิงนะไม่ใช่นะครับหรืออยากให้ยิงไม่ใช่นะครับ ทั้งหมดนี้เราต้องระมัดระวังทั้นทีมงานที่อยู่ข้างหน้ากองทัพที่อยู่ ทั้งหลายแหละเขาต้องระวังป้องกันฝ่ายที่ป้องกันเราต้องเตรียมการทั้งหมดกองทัพอากาศที่จะมีเทคโนโลยีในการที่มาต่อสู้เรื่องพวกนี้กองทัพบกที่มีอยู่กองทัพเรือมีต้องห่วงใยเรื่องพวกนี้ มีการเคลื่อนไหวการข่าวเกิดขึ้น ขยับเมื่อไหร่ต่างๆต้องเตรียมรับมือให้ได้ ดร.พัทรพงศ์ครับ ถ้ามาถึงจุดนี้แบบนี้แล้วอย่างที่อาจารย์วิเคราะห์ไปบอกว่าสุดท้ายสุดเนี่ยมันอาจจะจบลงเร็วกว่าที่หลายคนคิดก็เป็นได้ เพราะหนึ่งอาจจะอาวุธหมด ครับ เหนื่อยละไม่ไหวละสุดท้ายมันจบที่การเจรจา เราควรจะเจรจาในกรอบไหนกรอบที่เราไปเซ็นกับโดนัลด์ทรัมป์ใช่หรือไม่ยังเป็นกรอบเดิมนี่แหละฮะ คือปัญ หรือ หา หรือว่าหรือ ค ว่า บ บางคนที่ดูรายการคุณแฟนๆเราบอกเฮ้ยเราอเมริกาไม่ใช่พ่อเรา เราก็ทวิภาคีของเราต่อไป ครับ ตกลงมันควรจะเป็นยังไงฮะ สิ่งที่ไทยอยากได้เนี่ยมันอยู่ในไอ้ปฏิญญาสันติภาพอยู่แล้ว4ข้อครับครับถอยอาวุธหนักนะครับเก็บกู้ทุนระเบิด ครับ ปราบปรามสแกมเมอร์ ครับ บริหารชายแดน เมื่อเช้าท่านนายกก็ยืนยันเหมือนเดิม ปัญหาตอนนี้ก็คือฝ่ายไทยเราเนี่ยเราอ้างว่าเราทำตามมาตลอดนะครับแต่เป็นกัมพูชาเองที่รวนไม่ยอมทำตามนะครับไปถามว่าถ้าต้องมานั่งเจรจากันใหม่เนี่ยนะครับมันจะมีอะไรเพิ่มขึ้นมาอีก ก็ต้องเป็นเรื่องพวกนี้เป็นพื้นฐานอยู่แล้วนะครับอาวุธหนักเป็นเรื่องที่ฝ่ายความมั่นคงไทยห่วงใหญ่เพราะมันจะกระทบประชาชนยิงมาปุ๊บมันโดนประชาชนไทยใช่ไหมครับเก็บกู้ทุนระเบิด อันนี้ก็ต้องฝ่ายกัมพูชาเขาเป็นคนวางเขาก็ต้องมาช่วยเราเก็บกู้นะครับสแกมเมอร์เป็นปัญหาใหญ่ระดับโลกไปแล้วเหยื่อเป็นคนไทยก็มีนะครับก็ต้องไปแก้ไขนะครับส่วนเรื่องการบริหารพื้นที่ชายแดนที่มีประชาชนล้ำเข้ามาอันนั้นก็ต้องเคลียร์ให้เรียบร้อยณวันนี้เนี่ยนะครับถ้าเกิดตามฟังแถลงการของกระทรวงการต่างประเทศดีๆเนี่ยนะครับ ครับ จะเริ่มได้ยินคำว่าอยากให้กัมพูชามารับผิด ทำได้ไหม อ่ะนะครับอันเนี้ยมันจะเป็นกลไกทางกฎหมายแล้ว อ่ะ นะครับ อาจารย์ในฐานะที่ ครั เป็น บ ผู้เชี่ยวชาญกฎหมายระหว่างประเทศคุณผู้ชมบางท่านอาจจะยังไม่คุ้นหน้าคุ้นตาแต่ผมเชื่อว่าหลายท่านคุ้นหน้าคุ้นตาผู้เชี่ยวชาญกฎหมายระหว่างประเทศนะครับอาจารย์คณะนิติศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ ทำได้เยอะ ท่าน เลย ค ค รั รั บบ ครับ ฟ้องได้ไหมเอาเขารับผิดชอบ อ่ะ เอาแค่รับ ครับ เขาให้รับผิดชอบ ผมแยกเลยนะเอาแพ่งกับอาญานะครับแล้วเอาเรื่องอะไรนี่แยกไปเลย เช่น เรื่องการที่สั่งนะครับให้ยิงจรวด
แล้วมาโดนบ้านเรือนประชาชนเสียหายหลายร้อยล้าน ก่อนเข้ารายการเนี่ยนะครับมีข่าวออกมาว่าอัยการสูงสุดรับไว้พิจารณาแล้ว ส่วนจะสั่งฟ้องหรือเปล่าเนี่ยขอรวบรวมพยานหลักฐานต่ออีกชั้นหนึ่งเนี่ยในประเทศนะครับมีกระบวนการให้เดินหน้าได้ ส่วนถามว่าถ้าเกิดสั่งฟ้องแล้วให้ศาลออกหมายจับจะจับได้หรือเปล่าเนี่ยอันนี้อีกเรื่องหนึ่งแต่อย่างน้อยๆมันมีแท็กติกอย่างนี้ในการเจรจาครับว่าอันนี้เนี่ยมันเป็นบทเรียนจากยูเครนกับรัสเซีย ยังไง ยูเครนรัสเซียเนี่ยรบกันอยู่ ครับ ยูเครนเนี่ยนะครับรวบรวมพยานหลักฐานแล้วเตรียมฟ้องไว้เพื่ออะไรครับเพื่อตอนท้ายสุดแล้วเนี่ยต้องมานั่งเจรจาแล้วอยากให้รัสเซียจ่ายค่าปฏิกรรมสงครามค่าเสียหาย อ๋อ ถ้านะฮะมันคือ bargaining chip อะครับมันคือ โอเค แต้มต่อในการเจรจารัสเซียจะบอกยูเครนจะบอกได้ว่าเดี๋ยวเราจะไม่ผลักเราจะไม่เดินหน้าเรื่องอาญาแต่ต้องจ่ายแพ่งมาก่อนณวันนี้ความเสียหายกับยูเครนเนี่ยเยอะมากเขาอยากได้ค่าปฏิกรรมสงครามอย่างเงี้ยนะครับคือการดำเนินกระบวนการพวกนี้เนี่ยมันจะเพิ่มแต้มต่อการเจรจาได้ถามว่าจับได้จริงหรือเปล่าเนี่ยอันนี้อีกเรื่องหนึ่งนะอีกเรื่องหนึ่งนะครับจะไปจับปูตินได้หรือเปล่าเนี่ยอีกเรื่องหนึ่งนะครับแต่อย่างน้อยๆเนี่ยการเดินหน้ากระบวนการพวกนี้เนี่ยมันจะไปช่วยแต้มต่อการเจรจาถ้าไม่พอและคิดว่าปัญหาเนี่ยนะครับปัญหาต้นเรื่องเนี่ยมันอยู่ที่ตัวผู้นำก็เอาเรื่องเข้าศาล ICC International Court ศาลอาญาระหว่างประเทศ International นะครับ Court ถ้ารู้สึกว่าในประเทศมันไม่พออยากจะยกเรื่องนะฮะให้มันเป็นเรื่องใหญ่นะครับก็เอาเรื่องเข้าศาล ไปถึง ICC ได้ไหม มันมีหลายทางครับประเทศไทยเนี่ยไม่ได้เป็นภาคีเพราะฉะนั้นทางที่ทำได้ก็คือให้เหยื่อคนไทยเนี่ยนะครับส่งเรื่องให้อัยการก็จะดูครับว่ามันเข้าข่ายฐานความผิดที่ศาลมีอำนาจหรือเปล่าการกระทำผิดเนี่ยมันมีพยานหลักฐานมากพอหรือเปล่าถ้าอัยการเนี่ยเห็นว่ามันเพียงพออัยการก็จะสั่งฟ้องคล้ายๆกับดูเตอร์เต้ครับ ดูเตอร์เต้ของฟิลิปปินส์ อันนั้นก็คือ โดนจับไปแล้ว เหยื่อโดนจับไปแล้วอันนี้ก็คือเหยื่อเนี่ยแหละครับเป็นคนส่งเรื่องให้อัยการ อัยการก็รวบรวมพยานหลักฐานไปแล้วเห็นว่าเรื่องมันร้ายแรงจริงๆใช่ไหมครับจากมีคนตายน่าจะเป็นหลักหมื่นก็ขอให้ศาลออกหมายจับก็มีหมายจับมาค้างไว้จนกระทั่งการเมืองภายในประเทศเปลี่ยนเห็นไหมครับว่าในท้ายสุดแล้วมันจะกลับมาที่ขั้วการเมืองภายในประเทศ เมื่อการเมืองภายในประเทศปุ๊บผู้นำเขาก็จับตัวส่งให้ICCอย่างเงี้ยมันก็ไปได้แพ่งมันก็หาทางไปได้นะครับอันนี้ยังไม่พูดถึงเรื่องสแกมเมอร์อีกนะครับอย่างเรื่องสแกมเมอร์ผมคิดว่าเอาเรื่องเข้า ICC ได้การจับคนเป็นหมื่นเป็นแสนเนี่ยไปขังไว้เนี่ยอันนี้มันเป็นอาชญากรรมต่อมวลมนุษยชาติเราควรทำพื้นฐานพวกนี้ไปเรื่อยๆไปก่อนคือเราไม่รู้หรอกว่าวันไหนอย่างเช่นขั้วการเมืองเปลี่ยนหรืออะไรก็แล้วแต่ยังใครจะไปคิดว่าดูเตอร์เต้เนี่ยจะโดนจับส่งไปที่ศาลอาญาระหว่างประเทศเป็นภาพที่ผมไม่เคยคิดแล้วรู้สึกจะลงจากเครื่องบินมั้งใช่ครับรวบตัวเลยใช่ครับอดีตประธานาธิบดีของฟิลิปปินส์นะครับคุณผู้ชมไปดูข่าวได้คือตกใจมากตอนผมยังโอ้ยสามารถได้ด้วยผมเสริมอย่างนี้นิดนึงว่าไอศาลอาญาระหว่างประเทศศาล ICC เนี่ยนะครับทำงานประมาณ20กว่าปีแล้วนะครับที่ผ่านมาเนี่ยจำเลยเป็นคนแอฟริกาคนที่ตามข่าว ICC อาจจะเห็นนะครับซึ่งทำให้ศาลเนี่ยถูกวิจารณ์มาตลอดว่าศาลไบแอสอคติกับคนแอฟริกันอัยการและศาลเนี่ยก็เลยเริ่มมองมาที่ภูมิภาคอื่นก็โชคดีนะครับที่ได้ดูเตอร์เต้ไปเป็นงานสำคัญของอัยการคนปัจจุบันหาข่าวเหมือนหาเหยื่อครับหาเหยื่อเลยนะหาเหยื่อครับแต่หาเหยื่อสร้างผลงานนะท่านจุมพลก็คือต้องอยู่บนพื้นฐานของข้อเท็จจริงแน่นอนครับไม่งั้นเขาไม่สามารถที่เราพยายามตลอดว่าทุกเรื่องนะฮะนี่ผมพูดถึงทางยุทธการที่เราอยู่หน้างานทำไมเราต้องยึดตรงนู้นตรงนี้ตรงนั้นเพราะหนึ่งนะครับเพื่อความปลอดภัยของคนของเราอันที่สองบันทึกเป็นหลักฐานว่าปฏิบัติการของเราเนี่ยเราทำแค่ไหนอย่างไรเพื่อตอบโจทย์นั้นกระบวนการต้องยอมรับนะว่าเราก็มีสิทธิ์ขอค่าปฏิกรรมสงครามกลับมาตามที่พระรัฐพลพูดถึงแต่เดี๋ยวเขาก็มีสิทธิ์ในการที่ดำเนินการกับเราเช่นเดียวกันเขาตายไป 6,000 7,000 คนก็แล้วแต่เขาก็มีสิทธิ์ในมุมน้อยนั้นเป็นการต่อสู้ในเวทีระหว่างประเทศเพราะฉะนั้นเราต้องมีหลักฐานเชิงประจักษ์ได้ว่าเราทำด้วยเหตุด้วยผลมีหลักฐานเชิงประจักษ์ครบถ้วนจริงหรือเปล่าทำไมให้คนแต่ว่าเวลาสังคมโลกมองนะครับโอ้โหกัมพูชาตายไป 6,000 7,000 คนถูกไหมของเรานี่ตายอยู่ไม่ถึง100ถูกไหมอย่างนี้ไอ้ความสงสารความเป็นประเทศเล็กสังคมโลกเนี่ยผมไปประชุมที่มอสโกตอนที่ประเทศในทางวัดที่ตะวันออกเขาประชุมกันนะท่านจะไม่รู้ว่าคนในสังคมโลกเขาสนใจแบบน้อยมากครับนะในสังคมแบบนี้เพราะฉะนั้นเขาไม่ได้ไปเดือดร้อนกับเราด้วยแต่เราเนี่ยต้องไปนั้นที่พูดถึงเวที ICC ก็ตามไม่นุ่งก็ตามทั้งหลายแหล่เนี่ยเป็นทีมงานพวกเราทั้งกระทรวงต่างประเทศกระทรวงกลาโหมหรือหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทั้งปวงจะต้อง
ช่วยกันในเรื่องนี้ แม้ทั้งปัจจุบันเนี่ยผมนึกบอกว่าการที่ภาคประชาชนต้องเป็นหูเป็นตาในการดูแล ทั้งหมดเป้าหมายนะฮะของเราคือความปลอดภัยของประชาชนที่ทินพูดแต่ต้นนะอพยพ 400,000 นะครับนะตอนนี้ไม่พูดถึงที่ตราดที่อะไรตอนนี้นะฮะตอนนี้ผมได้ข่าวต่อว่าที่เกาะกูดเกาะนั่นเริ่มมีแนวคิดที่จะต้องคิดแล้วว่าเราจะดูแลคนที่เกาะช้างเกาะกูดกันยังไง ครับเพราะมันจะมีโอกาสเกิดขึ้นได้ทั้งสิ้น คุณผู้ชมครับเมื่อวานนี้นะฮะช่วงเย็นนะฮะทั้งสองท่านครับท่านพลเรือตรีสุรสันต์คงสิริหรือว่าเสเม่น โฆษก นะซึ่งเป็นโฆษกกระทรวงกลาโหม ท่านรายงานว่าปัจจุบันมีกำลังพลเสียชีวิต นี่คือของเมื่อวานนี้ใช่ไหมฮะก็คือ 16 นาย แบ่งเป็นเสียชีวิตจากการปะทะ 15 นาย จากการปฏิบัติหน้าที่ 1 นาย และบาดเจ็บอีก 327 นาย ส่วนการสูญเสียของทางด้านของฝั่งกัมพูชาวันนี้เวลา 10 นาฬิกาเมื่อเช้านี้นะฮะคุณผู้ชมท่านพันเอกริชาสุขสุวานนท์ท่านรองโฆษกกองทัพบกนะท่านก็บอกว่าฐานกัมพูชาสูญเสียแล้วกว่า 505 นาย 505 ครับ 505 แต่ครั้งที่แล้ว 6,000 กว่า 6,000 กว่า ซึ่งก็ไม่แน่ใจว่า 6,000 กว่า เขาก็ไม่ยอมรับเขาก็บอกฐานไทย เพราะเขาไม่เก็บศพไงฮะเขาไม่รู้หรอกครับ ผมถึงบอกว่าวิธีคิดของเขาเนี่ยนั้นกำลังพลของเขานะครับที่อยู่ในพื้นที่เนี่ยเป็นประชาชนระดับ 3 ระดับ 4นั้นเขาถึงบอกกับคุณค่าของผมพยายามพูดเรื่องนี้เสมอว่าเราต้องกลับมาทบทวนตัวเรานะว่าของเราเนี่ยมันมีคุณค่างั้นการที่จะสูญเสียอะไรแต่ไม่ว่าจะเป็นทหารก็ตามประชาชนก็ตาม คนไทยเนี่ยควรเป็นหนึ่งเดียว เลิกคิดเรื่องสิทธิมนุษยชนอีกทีแล้วนักวิชาการอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้นเนี่ยต้องยอมรับ แต่ที่ผมห่วงใยคือไอ้ความเจ็บแค้นที่เขาโดนที่ผ่านมาเนี่ยมันจะคือปัญหาที่มันไม่จบสิ้น อันนี้ฮะอันนี้เดี๋ยวเรียนเชิญคุยกันต่อเลยครับพอดีท่านจุมพลพูดมาแล้วก็มันเป็นประเด็นที่เราคุยกันนอกรอบก่อน ใช่ครับ ที่เราจะเข้าช่วงออนไลน์นะครับก็ที่กังวลก็คือเรื่องของความเจ็บแค้นของญาติพี่น้องประชาชนชาวกัมพูชาที่เขามีญาติที่เป็นทหาร ถูกต้องครับ ที่เป็น1 ใน 6-7 พันคนที่เสียชีวิตตั้งแต่รอบแรกจนถึงมารอบนี้นะฮะคุณผู้ชมครับนั่นจำนวนเยอะมากนะฮะ ครับ แล้วเขาก็ต้องมีญาติพี่น้องอีกใช่ไหมมีพ่อมีแม่มีน้องมีปู่มีญาติมีลุงป้าน้าอา ครับ ความเจ็บแค้นมันจะอยู่ตรงนั้น ถูกต้องครับ คือเจ็บแค้นน่ะแน่นอนส่วนหนึ่งเขาก็ต้องมาเจ็บแค้นประเทศไทย เพราะเราทำให้ญาติพี่น้องเขาเสีย นี่ แต่ในเวลาเดียวกัน ถูก เรา ต้อง ต้องทำให้เขาเห็นว่า ถูกต้องครับ ที่ญาติพี่น้องคุณ ผู้นำ สียนี่ย เขา ผู้นำคุณ ถูกต้องครับ ผมบอก คุณเส้น สื่อต้องช่วยกันตรงนี้ และประเทศไทยควรเป็นหนึ่งเดียว ไม่ใช่ไปอวยกับนู่นไปโอ้สงสารอย่างงู้นอย่างนี้ทำไมเราทำไมกองทัพต้องใช้กำลังขนาดนั้น อย่างล่าสุดยังมีคนอย่างที่บอกนะครับโพสต์ออกมาว่า เนี่ยฐานปืนใหญ่ 130 มิลลิเมตรของเขาเนี่ยทำไมไปยิงเขาทำไมทำเกินเหตุหรือเปล่า อ๋อเราทำเกินกว่าเหตุไหมฮะ ผมบอกได้เลยว่าโฆษกเข้ามายืนยันแล้ว ผมก็ยังยืนยันในฐานะคนเป็นทหารเรือเนี่ยนะครับ ถ้าเรือของเราไม่โดนยิงก่อนนะเราไม่เห็นว่าตรงนี้เป็นภัยคุกคาม เพราะว่าเรารู้ระยะยิงนะครับ เรารู้บัญชีเป้าหมายหมดว่าตำแหน่งของกำลังรบเขาจะทำกับเราอย่างไงเนี่ย แน่นอนครับสิ่งที่ตามสิทธิ์เลยครับ เราต้องริดรอนทำลาย โอเค ในส่วนที่จะเป็นภัยคุกคามกับเราก่อน โอเค เราจะปล่อยให้เขายิงกันเลยครับ โอเค ถูกไหมครับนี่คือสิ่งที่ลักษณะเดียวกันที่พยายามอธิบายเรื่องนี้ ได้งั้นผมกลับมาที่ประเด็นแรกเดี๋ยวจะได้เรียนเชิญท่านสองท่านพูดคุยกันต่อคือ ผมเห็นคุณผู้ชมบางท่านบอกอ้าวแล้วเราไม่แค้นเหรอไอ้ที่ฝั่งนู้นแค้นใช่ฮะ ถูกต้องครับแต่ที่เราทำไมเราถึงบอกว่าฝั่งนู้นแค้นฝั่งนู้นแค้นคืออะไร มันจะไม่จบ ถูกต้องครับ เพราะมันจะยั่วยุมาตล ถูก อ ต้อ ด งครับ เดี๋ยวมันก็จะมีปัญหาเดี๋ยวมันก็จะยิงมาแล้วสุดท้ายคือมันก็จะ ใช่ครับ ปะทุขึ้นมาอีกครั้ง ถูกต้องครับ สิ่งที่ท่านกำลังกังวล ถูกต้องครับ ใช่ไหมฮะถึงแม้อาจารย์จะบอกว่าเฮ้ยอีกไม่กี่วันเนี่ยดูจากสัญญาณจับจากสัญญาณจับจากการให้สัมภาษณ์จับจากการพูดคุยแล้วอาจจะมีโอกาส อาวุธ ที่ทุกอย่างเนี่ยอาวุธมันเริ่มล่อยหลอแล้วเฮ้ยเริ่มไม่ไหวแล้วเดี๋ยวเข้าสู่โต๊ะเจรจา แต่สิ่งที่ท่านจุมพลกำลังกังวลก็คือว่าไอ้ระดับผู้นำคุยกันนะอาจจะจบ ต้องครับ แต่คนของเขาคุมไม่อยู่แล้วมาลุกลานเรา ผมเรียนใน อีก บทเรียนที่ผ่านมาทุกครั้งตั้งแต่ปี 54 ถึงปัจจุบันเนี่ยสิ่งที่มันเกิดเหตุมันเกิดอย่างนี้ทั้งสิ้น มันเกิดจากสิ่งที่เราถามว่าคำถามก็คือว่าผู้นำกัมพูชาเนี่ยควบคุมคนของเขาได้ไหมและความเจ็บแค้นที่ถูกปลูกฝังเรียนประวัติศาสตร์มา 12 ปีให้เกียรติชังสยามเกียรติชังยวน และผลมากระทบแบบนี้นะครับประชาชนเขาต้องบอกว่ากลุ่มเขมรแดงที่อยู่ขอบทั้งตะเข็บทั้งหมดเนี่ยนะเป็นชนกลุ่มที่ถูกเหมือนที่บอกว่าไปไหนไม่ได้แล้วนะปักหลักจุดนี้อันที่ตายก็คือคนเขมรแดงเท่านั้น ซึ่งไม่ได้มีคุณค่าสำหรับผู้นำของกัมพูชาเลยอันนี้ผมต้องพูดแรงๆอย่างนี้ เพราะมันคือข้อเท็จจริงเชิงประจักษ์ที่เกิดขึ้น และทุกครั้งที่ผ่านมาถึงเวลาปั๊บก็ใช้สถานการณ์นี้เป็นการสร้างสถานการณ์ความขัดแย้ง แล้วใช้เวทีระหว่างประเทศมากดดันเรา อาจารย์วิเคราะห์เพิ่มเติมตรงนี้ครับ ผมเห็นว่า ประเด็นเดียวกันครับประเด็นเดียวกัน เห็นตรงกันนะครับก็คือณวันนี้เนี่ยเราต้องซูมไปเลยว่าปัญหาอยู่ที่ตัวผู้นำ ใช่ครับ ปัญหาอยู่ที่ตัวผู้นำนะครับ ปัญหาต่อมาก็คือบ้านเนี่ยก็ไม่น่าจะลงง่าย
บ้านตระกูลหุนเนี่ยนะครับ บ้านใหญ่ตระกูลหุน บ้านใหญ่ตระกูลหุนเนี่ย ไม่น่าจะลงง่ายๆด้วย ไม่น่าจะลงง่ายๆนะครับก็แม้การรบจะยุติลงเนี่ยไอ้ความปั่นป่วนการยั่วยุระดับพื้นที่เนี่ยนะครับมันก็คงมีต่อไปเรื่อยๆผมก็เลยย้อนกลับไปเรื่องเดิมครับก็ต้องเอาตัวผู้นำมารับผิดให้ได้ลองนึกภาพนะครับสมมตินะฮะถ้าเรื่องเดินหน้านะครับเอาเรื่องสแกมเมอร์ก็ได้สมมติมีพยานหลักฐานว่าสืบไปถึงตัวผู้นำเขาได้เนี่ยนะครับเขาเป็นผู้นำประเทศที่มีหมายจับศาล ICC คาอยู่เนี่ยแค่เนี้ยความน่าเชื่อถือต่อไปนี้จะไปพูดอะไรในเวทีโลกความน่าเชื่อถือมันก็น้อยลงไปมาก2ครับความสัมพันธ์อันดีกับฝรั่งเศสมันก็จะค่อยๆน้อยลงพอยต์ของผมก็คือมันต้องซูมเข้าไปที่ตัวผู้นำส่วนระดับประชาชนเนี่ยนะครับความแค้นเนี่ยมันก็คงค่อยๆหายไปถ้าเกิดมีการรับผิดอะไรอย่างชัดเจนเนี่ยนะครับความรู้สึกมันก็คงค่อยๆดีขึ้นค่อยๆเยียวยาไปนะครับแต่ปัญหาณวันนี้เนี่ยเวลาเราพูดถึงปัญหาเพื่อนบ้านเราเนี่ยมันซูมไปที่แต่ตัวผู้นำอย่างเดียวทำยังไงเราถึงกลับไปคำเดิมที่คุณทินใช้ตอนแรกครับจะเอาโลกมาล้อมผู้นำเขาให้ได้ให้เห็นว่าผู้นำคนนี้แหละมันเป็นปัญหากับทั้งโลกปัญหาสแกมเมอร์ปัญหากับประเทศเพื่อนบ้านแต่ถ้าสมมติเขายังเป็นปัญหาที่มหาอำนาจโลกยังคิดว่าใช้เป็นหมากในการเอาผลประโยชน์เข้าสู่ตัวแล้วครับเขาก็ยังต้องแบ็กอัพอยู่ดีหรือเปล่าถูกต้องไหมฮะถูกต้องไหมผมเข้าใจเราล้อมแต่สุดท้ายคุณผู้ชมนึกภาพตามถ้าเขายังเป็นประโยชน์กับมหาอำนาจโลกก็ไม่เป็นไรก็เป็นหุ่นเชิดต่อไปผมก็จะแบ็กคุณไปเรื่อยๆเราจะเอาโลกพยายามล้อมยังไงก็มหาอำนาจโลกเขาไม่ล้อมด้วยอ่ะเขาไม่เล่นด้วยอ่ะบทเรียนนี้เคยเกิดขึ้นแล้วในสงครามเวียดนามสงครามเกาหลีทั้งหมดนะฮะถามว่าเป็นการที่สหรัฐอเมริกาไปควบคุมผู้นำที่มีผลประโยชน์ร่วมใช่หรือเปล่าที่นี้ก็ไม่ต่างกันผมที่ห่วงนะว่า2เรื่องคือคนภายในของกัมพูชาเอง2คือมหาอำนาจที่จะเข้ามาแทรกแซง2เรื่องนี้เป็นเรื่องที่น่าห่วงครั้งนี้มันน่าสนใจนะครับเพราะว่าผู้นำนายกแล้วกันนายกกัมพูชาเนี่ยเขาเล่นทั้ง2ทางส่วนเป็นเกมที่เขาไม่เคยเล่นมาก่อนก็คือจีนกับอเมริกาเมื่อเนี่ยก็จะบาลานซ์ยังไงบาลานซ์ผิดปุ๊บเนี่ยความสัมพันธ์เปลี่ยนอย่างเงี้ยนะครับอาจจะขัดขาตัวเองล้มหรือเปล่าต้องคอยดูครับน่าสนใจมากเพราะตอนแรกเราเข้าใจว่าเขามาฝั่งนึงมาฝั่งจีนแล้วพูดง่ายๆอยู่ดีๆแล้วเขาไปอีกฝั่งนึงอยู่ดีๆก็มาอีกฝั่งนึงใช่ครับเขาไปมาเหยียบทั้ง2ฝั่งถูกต้องครับเราก็แบบแล้วเรายังไงต่อเราก็ต้องเดินเราก็ต้องเดินการพูดใช่เราก็ต้องห้ามหยุดเดินเราก็ต้องเดินต่อไปใช่ครับแต่เราก็ต้องเข้าใจคาแรคเตอร์ของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์แล้วก็ต้องเข้าใจคาแรคเตอร์ของท่านประธานาธิบดีสีจิ้นผิงด้วยผมนึกว่าพวกเราถึงต้องมาสื่อนะฮะอธิบายความที่คุณทินต้องนำเสนอในเวทีไปถึงรัฐบาลไปถึงผู้ที่เกี่ยวข้องมาช่วยกันตรงนี้ไหมนะมาระดมสมองกันเรื่องพวกนี้ไหมแทนที่จะมานั่งทะเลาะกันแบ่งฝ่ายค้านแบ่งฝ่ายนู้นฝ่ายนี้ผมถึงบอกว่าไอ้แบ่งสีเสื้อเนี่ยมันควรจะจบในช่วงเวลานี้นะฮะคุณจะจบเมื่อการเมืองนิ่งเมื่อไหร่แล้วคุณค่อยมาแบ่งสีเสื้ออันนี้ที่พูดตรงๆแรงๆแบบนี้เพราะผมคนทำงานผมไม่มีสีแบ่งเป็นเรื่องๆแบ่งเป็นเรื่องๆใช่ครับเพราะเราอยากเห็นประชาชนอยู่สงบเรียบร้อยฮะแต่ไม่ใช่มาแย่งชิงผลประโยชน์แล้วมาดิสเครดิตกันในตรงนี้ทำไมไม่ยุ่งทำไมไม่อย่างนี้ไม่ใช่ครับถึงเวลาที่ต้องมาเป็นหนึ่งเดียวครับแต่ถ้าผมจะวิเคราะห์ไปอีกหรือว่าพูดหรือถามอาจารย์แล้วก็ท่านจุมพลอีกอันหนึ่งก็คือว่าคุณเซนเองเขาไม่ได้สนใจหรอกโลกจะล้อมเขาหรือไม่ล้อมเขาอ่ะเพราะสุดท้ายคือด้วยความเคารพนะท่านอายุก็มากแล้วท่านก็บอกว่าฉันอยากจะทิ้งเลกาซี่ไว้อย่างน้อยก็คือตัวฉันยอมตายยอมพลีชีพ70 กว่าแล้วเดินก็ไม่ค่อยจะไหวใช่ไหมฮะตีกอล์ฟหลังๆก็ไม่ค่อยได้ตีอย่างเงี้ยเขาก็ไม่ได้สนใจเขาก็มาจัดมาแต่ขอให้เขาสามารถที่จะสืบทอดอำนาจให้กับลูกๆเขาอาจารย์จะมองตรงนี้ยังไงเขาอยากเป็นวีรบุรุษเขาอยากเป็นวีรบุรุษอยากเป็นวีรบุรุษในแง่ไหนฮะในแง่ที่ฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ไม่เขาอยากแก้ปัญหาเรื่องข้อพิพาทเรื่องเขตแดนกับประเทศไทยให้จบต้องการอะไรนะปราสาททั้งหลายเนี่ยเอาเข้าสู่ศาลโลกเพราะมั่นใจว่าก็คงน่าจะชนะไทยก็อยากเป็นวีรบุรุษนะครับไทยเราก็ต้องรับมือให้ได้ผมว่านะครับผ่านการเจรจาผ่านอะไรก็แล้วแต่นะจริงแล้วข้อหนึ่งเนี่ยนะครับก็คือที่สู้รบกันวันนี้เนี่ยอันนึงก็คือปัญหาเรื่องเส้นเขตแดนใช่ไหมครับเรื่องเส้นเขตแดนเนี่ยที่มันโอเคผมมองต่างขอแทรกเลยผมมองต่างโอเคครับได้ครับมองต่างมองต่างเมื่อกี้ผมบอกว่านั่นเป็นแค่ละครฉากหนึ่งของคุณเซนเท่านั้นเอามาเป็นข้ออ้างเท่านั้นเพราะจริงๆแล้ว MOU 43เนี่ยจริงๆมีความชัดเจนใน JPT มาตลอดเวลาเพียงต้องใช้เวลาในการทำงานเท่านั้นเองเราเนี่ยพยายาม
ใช้เส้นทางลัดเรื่องนี้ผมคุยกับเจ้ากรมแผนที่ทหารคุยกับเจ้ากรมทุกศาสตร์มาหมดเรียบร้อยแล้วเราต้องการเอาไรด้าเราต้องการขีดเส้นในมิติที่มีความชัดเจนทางวิชาการมารองรับเรามีหมดแล้วฝ่ายกัมพูชาก็จะเอาด้วยแต่ผู้นำเขาไม่เล่นไงครับเขาหยุดการผมทำกับพระธนพลมาเรื่องนี้ผมพูดตรงๆว่าความไม่จริงใจที่เราเน้นเสมอความไม่จริงใจในการที่จะอยู่ร่วมกัน ก็เนี่ยก็เขาเป็นคนอย่างนี้ย ถูกต้องไงครับ คือผมคิดว่ามินิมัมเนี่ยนะก็คือไม่รบกันฮะเมื่อวานผมฟังข่าวจากนักวิชาการเกาหลีในรายการเกาหลี ใช่ เพราะผมสนใจว่าต่างประเทศ เขามองเรายังไง เขามองเรายังไงสองประเทศเนี้ยนะ อาจารย์วิเคราะห์ให้เราฟังหน่อยสิครับ คือผมเรียนที่ญี่ปุ่น ฮะ นักวิชาการคนนี้เขาบอกว่าไทยกัมพูชาเนี่ยเหมือนญี่ปุ่นกับเกาหลี ใช่ เขาไม่เห็นลบกันเลยครับเขายังอยู่กันได้เลยเขาไม่ไว้ใจกันนะฮะแล้วก็มีบาดแผลทางประวัติศาสตร์ จริง เพราะผมคิดว่ามินิมัมวันนี้เนี่ยนะครับมันมีการยั่วยุมีอะไรก็แล้วแต่เนี่ยมันต้องประชาชนชายแดนมันต้องสามารถอยู่บ้านทำมาหากินใช้ชีวิตได้อย่างรู้สึกปกติสุข แต่จิตวิญญาณของความเป็นมนุษย์ของชาวเกาหลีกับชาวญี่ปุ่นเขาจะมีความเคารพอะไรบางอย่างสูงมากกว่ากติกามากกว่าคนที่ชื่อฮุนเซนหรือเปล่าฮะที่เขาไม่เคารพอะไรเลยคือกดกูอย่างเดียวนึกจะอารมณ์จะทำก็ทำเลยใช่หรือไม่อันนี้ผมไม่รู้นะครับผมไม่รู้จักท่านส่วนตัวคนที่จะตอบได้คือคุณตู่จตุพรพรหมพันธ์ ผมมาตอบไม่ได้เพราะคุณตู่เคยเจอเขาเคยรู้จักเขาแต่ผมแค่เสพตามสื่อแล้วก็สิ่งต่างๆที่มันเกิดขึ้นกับประเทศเราพ่อแม่พี่น้องคนไทยที่ต้องเสียชีวิตทหารของเราที่ต้องเสียชีวิตถูกต้องไหมครับบ้านเรือนประชาชนที่ต้องถูกมันยิงพังจะบ้าเหรอนึกออกไหมฮะคุณลบกันแต่คุณมายิงประชาชนเราอ่ะนึกออกไหมฮะถ้าสมมติทหารไทยเราไม่แข็งแกร่งผมว่าน่าจะหนักกว่านี้อีกเยอะนะฮะกำลังสอดคล้องนิดนึงว่าลองกลับมานั่งนึกทบทวนนะว่าประชาชนที่เป็นพลเรือนเป็นทหารตั้งแต่เนี่ยเสียชีวิตไป 6-7,000 คนเนี่ยนะครับถามว่าถ้าเป็นผู้นำปกตินะที่คิดว่าจะทำเพื่อประชาชนเนี่ยเขาจะหยุดไหมถูกไหมเขาคงไม่เริ่มตั้งแต่แรกแล้วไหมฮะนี่ไงผมถึงบอกไงที่ทำให้เห็นว่าเขาต้องการอยู่เพื่อการรักษาอำนาจของเขาเท่านั้นคนในประเทศจะเป็นยังไงฉันไม่สนใจคุณจะลบไปอะไรทั้งทุกวันเนี่ยคือการเสียทั้งที่เขาทั้งหมดเลยเราทั้งหมดที่บอกว่าขณะเดียวกันเนี่ยผมบอกเมื่อกี้ถ้าพูดถึงญี่ปุ่นเกาหลีผมกลับมองว่าทำไมไทยกับลาวล่ะอยู่กันได้ล่ะนะเราเหมือนจริงๆแล้วสุดท้ายตั้งแต่เนิน491แล้วเราจบแล้วไงไม่4ใช่ไหม491สิใช่ไหมที่ร่มเกล้านะงวดนั้นแล้วมันจบเลยเพราะว่าแค่ผู้นำสองฝ่ายตกลงใจจะขีดเส้นให้ชัดเจนร่วมกันตอนนี้ไป90ไป98เป็นทั้งที่มีร่องแม่น้ำโขงเรื่องอะไรที่มันยุ่งยากซับซ้อนกว่าด้วยซ้ำไปทั้งนี้ผมยังอธิบายว่าความไม่จริงใจ2ก็คือการรักษาอำนาจและก็สร้างความเกลียดชังเพื่อรักษาอำนาจตัวเองเนี่ยทำให้คนกัมพูชาเสียชีวิตเรื่องพวกนี้ผมว่าสื่อพวกเราต้องช่วยกันผลักดันทุกมิติในการผลักดันเรื่องนี้พูดทุกวันจนเหงือกแห้งแล้วแต่ไม่ ต้องพูดต่อไป จะพูดอีกจะพูดต่อไปผมบอกว่าเราไม่เคยมีปัญหาผมพูดย้ำตลอดเลยนะเพราะผมไม่อยากจะให้มันเป็นเส้นบางๆเดี๋ยวจะเข้าใจว่าประชาชนคนไทยเรามีปัญหากับประชาชนชาวกัมพูชาไม่ใช่นะครับในระดับประชาชนเราไม่มีปัญหาผมเคยไปพนมเปญใช่ไหมครับผมก็ชอบตอนนั้น10 กว่าปีที่แล้วนึกออกป่ะใช่ครับคือเราไปมหาสุขก็ยังมีเพื่อนคุณพ่อที่เป็นชาวกัมพูชานึกออกป่ะเราไม่มีปัญหากันแต่คนที่เรามีปัญหาคือเรามีปัญหากับรัฐบาลคุณน่ะกับผู้นำจิตวิญญาณของคุณน่ะที่ชื่อว่าฮุนเซนน่ะแล้วตระกูลเขาทั้งตระกูลนะครับ40 ปีมั้งที่เขาครองอำนาจ ใช่ครับแล้วคุณก็ดูว่าการเป็นอยู่ของคุณเป็นยังไงอะครับเราต้องถึงทำแล้วสื่อออกไปให้เยอะๆบอกให้เราภาคประชาชนเราไม่มีปัญหากันนะอาจารย์ใช่ไหมท่านจุมพลนี่ผมถึงบอกว่าอย่างที่เกาะกงผมต้องยกตัวอย่างที่เกาะกงนะเกาะกงเนี่ยคนไทยเกือบทั้งเกาะในยุคก่อนที่ฮุนเซนจะเข้ามานะครับแล้วก็มีการผูกพันใกล้ชิดคนที่คลองใหญ่คนที่เกาะกูดคนนี้เป็นพี่เป็นน้องกันทั้งสิ้นถึงปัจจุบันพอฮุนเซนเข้ามาปั๊บห้ามใช้ภาษาไทยนะพระที่เปลี่ยนไม่ว่าจะเป็นผู้นำชุมชนเอาคนเขมรลงไปนะทั้งหมดนี้คือเป็นวิธีการที่จะต้องสร้างความเกลียดชังแล้ววิชาประวัติศาสตร์นะที่ฝรั่งเศสเซเดเขียนไว้เนี่ยก็มาฝังรากของความคิดตรงนี้ทั้งหมดเนี่ยผมถึงบอกว่ายากไอ้ประเด็นอื่นๆผมว่าถ้าตราบใดเขากลับไปที่จุดเดิมคือผู้นำครับผลประโยชน์มันเยอะใช่ครับคุณผู้ชมเอาง่ายๆอ่ะที่ครั้งนี้เขาไม่พอใจเพราะว่าสแกมเมอร์เขาโดนตัดหูดูสิเงินจากสแกมเมอร์คือมันมากกว่า GDP ของเขาอีกมั่งค่อนนึงอ่ะก็อย่างที่คุณทรงฤทธิ์มาพูดเนี่ย19%ค่าตงอ่ะ19%อ่ะโอ้โหเงินมันมหาศาลขนาดนั้นนึกออกไหมฮะแล้วเราก็ยังไม่รู้นะเงินมหาศาลเนี่ยสืบไปสืบมาเส้นทางการเงินมันย้อนไปย้อนมามันอาจจะย้อนชิ่งไปชิ่งมามีชื่อคนไทยในนั้นด้วยหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ
อันนี้ผมมีอาจจะยืนยันได้นะฮะแต่คุณผู้ชมคิดเอาเองนะครับ แต่สิ่งสำคัญก็คือว่าไทยเบอร์มาเรลเวย์ทางรถไฟสายมรณะ ได้โพสต์คลิปที่มีขบวนรถน้ำมันเนี่ยนะฮะเป็นท้ายแถวนี่ยาวเหยียดเลยนะคุณผู้ชม ที่รอข้ามจุดผ่านแดนถาวรช่องเม็กเพื่อข้ามไปที่ประเทศลาวมีคลิปใช่ไหมฮะไหนลองดูซิฮะคลิปรถบรรทุกน้ำมัน แม่ทัพ2ปิดด่าน นี่ฮะนี่เขามีการระบุบอกว่าตอนนี้เนี่ยฝั่งกัมพูชาเนี่ยกำลังขาดแคลนน้ำมันและยุทธปัจจัยอื่นๆ อย่างหนัก ข้อมูลทางลับที่น่าเชื่อถือได้นะฮะระบุว่ารถน้ำมันที่รอที่ช่องเม็กจะเข้าไปในลาวตอนนี้ประมาณ 80 คัน ใช่ครับ ถ้าเป็นรถบรรทุกแบบเซมิเทรลเลอร์เนี่ยนะฮะเซมิเทรลเลอร์ก็สามารถบรรทุกน้ำมันได้คันละ 50,000 ลิตรคุณผู้ชมนี่ฮะนั่นหมายความว่าถ้าน้ำมันมันผ่านแดนไปได้คุณผู้ชมลองคูณดูฮะ 50,000 ลิตรต่อคัน80 คันมันเท่าไหร่ละครับ 4 ล้านลิตรนะฮะ4 ล้านลิตรจะเข้าไปฮะนี่ฮะคลิปนี้ฮะ4 ล้านลิตรจะเข้าไปที่ลาวใช่ไหมและปุ๊บมันจะไปไหนต่อ ปกติลาวใช้เดือนละ300 ล้านลิตรครับ แต่ เดือนละนะครับ เดือนละนะฮะ แต่งวดนี้นั่นเดียวเนี่ยก็คือสรุปง่าย มัน ๆคื จะ อ ไปไหนอ่ะมันจะไปกัมพูชา ซื้อไปขายต่อธรรมดา โอเค ครับ จบ อันนี้ชัด ถูกไหม ครับ แล้วคิดว่ามันมีอยู่จริงไหมท่านจุมพลก่อน จริง ที่จะ ครับ ไป คือทั้งหมดเนี่ยผมบอกเป็นธุรกิจการค้าชายแดน โอเค เขาซื้อตรงไม่ได้เขาต้องซื้ออ้อม โอเค แค่นั้นเองครับ ราคาก็แพงขึ้น ถูกต้องครับ เอาเงินมาจากไหนฮะอาจารย์ วิธีเดียว อันนี้ต้องไปถามท่านต้องไปถามท่านทุนเซนครับตังค์ที่ไหนมา ใช่ไหมเงินจากไหนล่ะก็สแกมเมอร์ใช่ไหมแล้วสแกมเมอร์เงินมาจากไหนล่ะก็มาจากส่วนหนึ่งส่วนสำคัญเลยคือมาจากพ่อแม่พี่น้องประชาชนคนไทยละครับที่โดนสแกมเมอร์หลอกอยู่ทุกวัน ใช่ครั นี้ บ ทุกวันนี้ยังมีโทรศัพท์เข้ามาเลย นี่ครับผมยังโดนเลยครับ แต่วันนี้ วันนี้ทีมงานโบ วันนี้พี่ได้รับสายโทรศัพท์ ระหว่างที่เราประชุมกันอยู่เนาะเราออกมาแล้วให้ปรากฏพี่ลองรับดู มันเป็นเสียงผู้หญิงคุยกับผมนะ สวัสดีค่ะนี่คือเบอร์ของคุณทินโชคกมลกิจใช่ไหมคะ ใช่ใช่มันใช่ประชุมสำคัญ ใช่ใช่แล้วมาพูดเสียงมันเป็นอย่างนี้นะ แต่มันเสียงมันผมก็เอ๊ะไอ้นี่มันคนคุยกับเราหรือมันอะไรวะ AI ผมก็ลองแบบว่า มีธุระอะไรครับ ขอโทษค่ะจำเป็นต้องยืนยันเสียงก่อนที่จะดำเนินการต่อ ทันที AI call center แต่มันเหมือนเป็นถ้าฟังดีๆมันจะเหมือนเนี่ยมันจะเห็นมัน AI รู้กำลัง2 จิต 2 ใจถ้าสมมติคนไม่รู้เรื่องก็แบบอาจจะบอกอ๋อใช่ครับผมทินครับหรือก็ใช่ปุ๊บมันยืนยันต่อแล้วมันจะไปอะไรต่อผมไม่รู้มันเนี่ยแต่ผมรู้นี่คือ call center มันกลับมาแล้ว มันไม่ใช่กลับมาแล้ว มันไม่เคยไปไหน ขึ้นลงๆนะใช่ไหม ขึ้นลงแล้วนี่แหละครับมันก็คือแหล่งเงินของมันที่จะไปที่ประเทศนี้เอาไป ICC ได้ในประเด็นสแกมเมอร์อาจารย์มองตรงนี้ หลักฐานประกอบ มีหลักฐานประกอบ ใครต้องเป็นคนทำอ่ะอย่างนี้ใครต้องเป็นคนทำดีกว่าอาจารย์ อ่ะ ใครต้องเป็นคนรวบรวมผมสนใจประเด็นนี้นะถึงแม้มันอาจจะไกลมันหมายถึงว่า ไม่ไกลครับ ไม่ไกล มันขอแค่มีคนหรือรัฐบาลที่กล้าเล่นมีพยานหลักฐานนะครับ เอาเรื่องเข้า ICC เนี่ยนะครับด่านแรกเลยคืออัยการครับอัยการ ICC เอาเรื่องเข้ายังไงมีอยู่2ทาง ทางหนึ่งก็คือประเทศที่เป็นสมาชิก ICC อยู่แล้ว ร้องขอให้อัยการเข้ามาสอบสวน ผมไปเช็คมาแล้วครับ เกาหลีใต้เขาเป็นสมาชิก ICC ถ้าเกาหลีใต้เขาจริงจังเรื่องนี้ เห็นว่าผ่านไป5 ปี10 ปีกัมพูชาไม่ทำอะไร เอาเรื่องเข้า ICC ได้นะครับ น่าสนนะฮะ เหยื่อฮะอันนั้นทางหนึ่งนะครับ รัฐบาลที่เป็นรัฐสมาชิกไทยไม่ได้เป็นสมาชิกไทยทำไม่ได้ แต่ต้องเป็นรัฐบาลของประเทศที่เป็นสมาชิกเช่นเกาหลีใต้อเมริกาก็ไม่ได้เป็นนะครับ อันนี้เดินเอาเรื่องเข้าไปได้นะซึ่งถ้าเกิดเรื่องคำร้องขอมาจากรัฐบาลเนี่ยอัยการจะค่อนข้างซีเรียสเพราะมันมาจากรัฐนะครับอันนี้ทางหนึ่งอีกทางหนึ่งก็คือคล้ายๆฟิลิปปินส์ที่ผมเล่าให้ฟังเมื่อสักครู่นะครับก็คือประชาชนที่เป็นเหยื่อเนี่ยแหละนะครับรวมตัวกันรวบรวมข้อมูล NGO เข้าไปช่วยหน่อยทนายสายสิทธิมนุษยชนเข้าไปช่วยรวบรวมข้อมูลส่งเรื่องเข้าไปที่อัยการ ICC ณวันนี้เนี่ยผมให้ข้อมูลเพิ่มเติมว่าในกรอบ UN นะครับเขาเริ่มมาสนใจเรื่องนี้แล้วเพราะมันเป็นการละเมิดสิทธิ์คนอย่างร้ายแรงอย่างเป็นระบบและเหยื่อเป็นแสนนะครับฟังช่วงเดือนเมษายนเราเห็นรายงานจาก UNODC Drug and Crime นะครับฝั่งหนึ่งฝั่งสิทธิมนุษยชนสายสิทธิมนุษยชนของ UN ก็เริ่มออกมาประณามแล้วนะครับมันก็เป็นไปได้ว่าถ้าเกิดรวบรวมพยานหลักฐานได้แน่นหนามากพอเนี่ยอัยการ
อาจจะเดินหน้าเรื่องนี้ก็ได้นะครับ อาจารย์มองว่าสุดท้ายระบอบฮุนเซนต้องไม่อยู่มันถึงจะสงบ หรือว่าพอระบอบฮุนเซนหมดไป อาจจะมีตัวตายตัวแทนขึ้นมา อาจจะเป็นอีกขั้วหนึ่งแล้วอาจจะมีปัญหาใหม่ขึ้นมาได้หรือเปล่า แน่นอน ท่านตอบแทนผม ความเกลียดชังไม่จืดจาง อืม พี่ดินจะคิดดูนะฮะ เขาสอนวิชาประวัติศาสตร์ ทั้งหมดเนี่ยต้องไปชำระถ้าจริงใจต่อกันไม่ว่าจะเป็นสมรังสีก็ตามลูกหลานศรีอนุก็ตามเนี่ยนะครับถ้าถึงเวลานั้นเนี่ยผมคิดว่าการเมืองระหว่างประเทศสองประเทศนี้ต้องกลับมาทบทวนใหม่ เหมือนอย่างอันนี้ไม่ใช่ไม่เกิดนะเรากับลาวเรากับเมียนมาเนี่ยผมว่าพวกนี้เราคุยได้นะแต่ต้องใช้เวลา แล้วก็ชำระนะครับเรียกว่าชำระประวัติศาสตร์ร่วมกันใหม่ ใช่ใช่ เราก็เลิก สองทางนะครับ ผมที่พูดต้องพูดเฉพาะช่องนี้เลยนะครับ เลิกเรื่องพญาละแวก เลิกเรื่องของอาณาจักรแม่ทั้งหลายแหล่ที่มาขอมเขิมแล้วมาชำระประวัติศาสตร์เพราะพื้นที่พวกนี้กำหนดรัฐชาติ เพราะมหาอำนาจเข้ามาแทรกตอนล่าอาณานิคม ก่อนหน้าที่เขาอยู่กันแบบนี้มา เขาต้องอธิบายความของการอยู่ร่วมกันในภูมิภาคนี้ให้ได้ถ้างั้นก็ต้องลบอย่างนี้ไปตลอดครับผมบอกว่าต้องกลับมาที่ต้นรากของปัญหาครับคือความเกลียดชัง ซึ่งความเกลียดชังพอมันฝังรากลึกแล้ว ถูกต้องครับ มันเหนื่อย ใช่ครับเอาแค่งวดนี้6-7,000 คนเนี่ยเขาแค้นอีกเท่าไหร่ ครับ อันนี้ไม่พูดถึงเรานะไอเราได้แค้นอยู่แล้ว ครับ นะผมไม่ได้เจ็บแค้นแทน แต่ผมจะมาชี้ให้เห็นว่าปัญหาเนี่ยมันต้องไปที่รากเหง้าของปัญหาเรื่องนี้ ในแง่เนี่ยผมคิดว่าการมาเจรจากันตอนท้ายอะครับที่ต้องเอาคนมารับผิดมาเคลียร์กันให้ได้ ใช่ พยานหลักฐานเป็นยังไงเนี่ยมันก็มีความสำคัญ ถ้าไม่อย่างนั้นไอ้ตัวเลข 6,000เนี่ยมันจะจำไปในใจในภาพจำคน ปั่นได้เมื่อไหร่ก็ได้ ครับปั่นขึ้นมาเมื่อไหร่ก็ได้ คุณผู้ชมครับขอไปต่อนิดนึงนะครับวันนี้ใช่ไหมคุณเพจของคุณพี่เล็กวาสนานานุ่วมนะครับเป็นนักข่าวสายทหารตัวยงของประเทศไทย โพสต์คลิปทหารไทยทำการปักธงชาติไทย แล้วก็ร้องเพลงชาติไทย อันนี้อยู่ตรงไหนครับ ตรง 677ที่เราเปิดไปแล้วถูกต้องไหมฮะก่อนหน้านี้ถูกต้องไหมครับคราวเนี้ยจะมีอีกอันหนึงก็คือที่ปราสาทตาควาย มีไหมฮะ ขอภาพหน่อยครับ ไม่เป็นไรครับ ทีมงาน เอ้ย ไม่เป็นไร สบาย จริงๆอยากไม่ปักตรงไหน คุณผู้ชมครับอันนี้คือพลตรีวินไทยสุวารีโฆษกกองทัพบกนะครับท่านก็บอกว่าจากการรายงานของกองทัพภาคที่ 2 เกี่ยวกับสถานการณ์สู้รบว่าปัจจุบันสามารถที่จะผลักดันฐานกัมพูชาออกจากพื้นที่บริเวณปราสาทตาควายได้ แล้วก็เข้าควบคุมพื้นที่แล้วก็เป็นภาพเมื่อสักครู่นี้ท่านเห็นนะครับยังมีเสียงปืนยิงกันอย่างต่อเนื่องนะครับแต่จริงๆที่สำคัญมากไปกว่าปราสาทตาควายคือพื้นที่มันอยู่จุดสูงข่ม ใช่ครับ ก็คือ 350 ตรงเนี้ยยังอยู่ในระหว่างการปฏิบัติหน้าที่อยู่ ใช่ครับ ซึ่งอันเนี้ยจะอันตรายมาก ต่อให้คุณได้ปราสาทตาควาย แต่ว่าถ้าจุดสูงข่มตรงเนี้ยตรง 350 เรายังไม่สามารถควบคุมได้เนี่ย โอ้โหเขายิงลงมาใช่ไหมฮะอันนี้ผมเข้าใจถูกไหมผมเคยคุย ถูกครับ กั แต่ผมกำลังจะบอกว่าถ้าเราได้ภาษาตาควาย เราตัดปัญหาเรื่องข้อจำกัดที่เราไม่สามารถที่ทำลายโบราณสถานตรงนี้นะครับในข้อจำกัด 350 เนี่ยสำหรับผมเนี่ยผมมองว่ากองทัพบกแม่ทัพภาค 2เขาพร้อมจะดำเนินการไม่ว่าจะกองทัพอากาศก็ตามปืนใหญ่ก็ตามทั้งหลายแหล่เนี่ยสามารถทุบได้หมดนะฮะเพียงแต่ว่าจะอยู่ในบังเกอร์ขนาดไหนหรือขนาดไหนก็ไปว่ากันนะฮะทีมหน้างานเนี่ยผมรู้ว่ายุทธวิธีเนี่ยต้องเชื่อมั่นกับทหารเราที่อยู่พื้นที่ครับ ถูกต้องครับ แต่ว่าสำนักข่าวเฟกแหมผมจะพูดเฟกนิวส์ตลอดเลยอะโบ สำนักข่าว Fresh News ทำไมผมติดปากไปเรียกเขาเฟกนิวส์อะสำนักข่าว Fresh News ของกัมพูชาเขารายงานข่าว แต่จริงๆข่าวหลายข่าวที่เขารายงานออกมามันก็เฟกนิวส์นะอย่างเช่นอันนี้เป็นต้นเนี่ยเขาบอกว่ากองกำลังกัมพูชายืนหยัดควบคุมปราสาทตาควายอย่างมั่นคงที่สุดโปรดอย่าเชื่อข่าวปลอมจากสื่อไทยคุณผู้ชมพิมพ์มาหน่อยฮะระหว่าง Fresh News ของกัมพูชากับสิ่งที่พลตรีวินไทยสุวารีบอกว่าเราสามารถที่จะยึดปราสาทตาควายได้เนี่ย
คุณเชื่อไหนฮะ ผมก็บอกผมจะบอกอย่างนี้ครับ อยากจะย้อนนิดหนึ่งครับ เออ ทำไมกัมพูชาผู้นำกัมพูชาคนกัมพูชาจะต้องเอาปราสาททั้งหลายแหล่เพราะมันคือเชิงสัญลักษณ์ของอาณาจักรคแมร์กันอย่างของ มันต้องคือเขาคือลูกหลานของชัยวรมัน อันนี้ต้องเข้าใจตรงนี้ก่อนนั้นสังเกตได้ว่าทัพสองนะฮะพูดง่ายอีสานใต้ทั้งปวงเนี่ยเขาจะหยิบยกเรื่องปราสาททั้งปวงมา โอเค นั่นคือเขาเพราะฉะนั้นเขาจะต้องรักษาเชิงสัญลักษณ์ตรงนี้ไว้ตลอด เพราะอะไรคือการสร้างความเชื่อมั่น สร้างความชาตินิยมนั้นทุกเรื่องแต่ว่าอันนี้คือ information operation ที่ตินพูดเนี่ยคือเขาทำทุกวิถีทางในการที่จะบอกให้คนในประเทศเขาเนี่ยยังสนับสนุนเขา โอเค ใครที่ พี่น้องชาวกัมพูชาครับ ฟังข่าวจากทางนี้นะครับปราสาทตาควายเรายึดได้แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยต่อให้ fresh news ของคุณไปบอกว่ายูนสามารถที่จะยึดมั่นอะไรนี่ fake news ฮะเรายึดได้แล้วนะครับ รอดูเนิน 350 ต่อไปด้วยครับ ครับ เราต้องสื่อสารไปให้เนาะ ใช่ครับ เพราะพ่อแม่พี่น้องชาวกัมพูชาเขาซิงเกิลเกตเวย์ไง ถูกต้องครับ บางทีเขาจะรับสารฝั่งเดียว เราก็ทำเท่าที่ทำได้ ถ้าไม่เชื่อท่านลองไปครับ ลองไปดูที่ ที่ ปราสาทตาควายไปพิสูจน์ด้วยตัวท่านเอง ครับ แต่เรายืนยันฮะฝั่งไทยเรายืนยันว่าเราสามารถที่จะยึดได้แล้วนะครับมีอีกอันหนึงครับ คุณผู้ชมเราไปปักธงชาติไทย อนุกิสิน ยืนยันอธิปไตย อันนี้ต้องบอกว่าเป็น ได้สาม นาวิกโยธินนะฮะอันนี้ก่อนที่จะไปดูภาพตรงนั้นนะครับผมขออนุญาตนะท่านครับ ครับ ขออนุญาตก่อนเลยครับ ครับ ขอมอบของ ขอบคุณมากครับ ดีๆฮะพูดคุยกันมานานคุณผู้ชมครับ ชุ่มคอแน่นอน นะฮะขอขอบคุณครับเม็ดอมซิงค์พลัสผลิตภัณฑ์ไมบาซินจากเกรเตอร์ฟาร์มามี 3 สูตรที่มีคุณประโยชน์นะครับจากวิตามินหลากหลายชนิดเม็ดอมซิงค์พลัสวิตามินซีและโคคิวเทนกลิ่นองุ่นมะนาวเม็ดอมซิงค์พลัสลูทีนและบิวเบอรี่กลิ่นแบล็คเคอร์เรนต์เม็ดอมซิงค์พลัสเบต้ากลูแคนกลิ่นสตรอเบอรี่นะครับซิงค์มีส่วนช่วยในการทำหน้าที่ของระบบภูมิคุ้มกันและกระบวนการต่อต้านอนุมูลอิสระครับถ้าเจ็บคอไอหรืออยากเสริมภูมิคุ้มกันเลือกไมบาซินจากเกรเตอร์ฟาร์มาหาซื้อได้ที่ร้านสะดวกซื้อซุปเปอร์มาร์เก็ตและร้านขายยาทั่วประเทศไมบาซินจากเกรเตอร์ฟาร์มาก้าวสู่60 ปีอย่างมั่นคงและยั่งยืนนะครับขอบคุณมากๆครับไมบาซินที่ยืนเคียงข้างถกไม่เถียงนะครับขอบคุณมากๆเลยนะครับไมบาซินนะฮะสำหรับพ่อแม่พี่น้องชาวกัมพูชาที่พำนับอยู่ที่ประเทศไทยก็สามารถที่จะไปซื้อได้นะฮะไมบาซินอีกอย่างหนึ่งที่อยากจะให้แนะนำนะครับพ่อแม่พี่น้องคนไทยรวมถึงชาวกัมพูชาด้วยนะครับพ่อแม่พี่น้องครับยาดมสมุนไพรตามมังกรทองครับอันนี้ฮะของดีครับอันนี้เป็นสูตรดั้งเดิมนะฮะสีน้ำเงินครับแต่ ขอบคุณครับ ยาดมสมุนไพรตามมังกรทองสูตรดอกไม้หอมนะฮะมีอีกสูตรหนึ่งคือสูตรดอกไม้หอมได้รับรางวัล Premium Herbal Products ครับผลิตภัณฑ์สมุนไพรคุณภาพปี 2568 จากกรมการแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือกบรรเทาการวิงเวียนศีรษะหอมเย็นชื่นใจจากอ้วยอันโอสถนะครับถ้าใครรู้สึกวิงเวียนศีรษะนะฮะอยากจะชื่นใจแล้วก็นี่ฮะอ้วยอันโอสถของดีนะครับมังกรทองยาดมสมุนไพรนะครับขอบคุณมากๆเลยนะครับต่อกันที่ Seagull Electric นะครับเครื่องใช้ไฟฟ้าขนาดเล็กที่ตอบโจทย์ทุกการใช้งานครับทำได้ทั้งเมนูร้อนเย็นครบจบในเครื่องเดียวเครื่องปั่นร้อนเย็น Silent Pro เทคโนโลยีลดเสียงรบกวน 2 เท่านะครับ Digital Control นะฮะควบคุมการทำงานได้อย่างแม่นยำเพื่อผลลัพธ์ที่สม่ำเสมอขอบคุณมากๆเลยนะครับขออนุญาตมอบเลยนะฮะอันนี้ของดีครับนี่คือเครื่องบดสับอาหารแบบไร้สายจาก Seagull Electric ปั่น ท่านจุมพล ปั่นกระ ไหม เทียม ฮะ ปั่นพริก ปั่นใช่ไหมฮะ ใช่ครับ ใช้เครื่องนี้ปั่นเลยนะครับ แน่นอนขอบคุณมากครับ ครับ อาจารย์ครับขออนุญาตนะครับนี่นะฮะขอบคุณมากๆครับ Seagull Electric ที่ยืนเคียงข้างถกไม่เถียงนะครับไปต่อกันที่กรดไหลย้อนครับกรดไหลย้อนต้องวันเกิดถ้าท่านมีกรดไหลย้อนอย่าลืมฮะต้องวันเกิดครับยาบรรเทาอาการแสบร้อนกลางอกอาหารไม่ย่อยเนื่องจากกรดไหลย้อนยาสามัญประจำบ้านที่ต้องมีทุกบ้านนะฮะวันเกิดครับถ้าท่านมีกรดไหลย้อนต้องวันเกิดยาบรรเทาอาการแสบร้อนกลางอกอาหารไม่ย่อยเนื่องจากกรดไหลย้อนนะครับขอบคุณมากๆเลยนะครับวันเกิดที่อยู่เคียงข้างถกไม่เถียงนะครับต่อกันที่ Compact Brake นะครับก้าวล้ำไปอีกขั้นกับนวัตกรรมความปลอดภัยล่าสุดครับ Compact Primo Gen 2 สูตรพระเบรกเกรดพรีเมียมครับมาพร้อมกับเทคโนโลยีใหม่ Zero Water Absorption Technology ที่เพียบพร้อมด้วยมาตรฐานความปลอดภัยระดับโลกพร้อมแล้วที่จะทำให้ทุกเส้นทางอยู่ในคอนโทรลของคุณจัดจำหน่ายแล้ววันนี้ที่ร้านอะไหล่ชั้นนำทั่วประเทศและ Compact Premium Service Center Compact Primo Gen 2 All in Control ขอบคุณมากๆครับ Compact Brake ที่อยู่เคียงข้างถูกไม่เถียงนะครับต่อฮะท่านฮะของเราของดีสปอนเซอร์ผู้สนับสนุนใจดีที่เห็นการทำงานอย่างหนักหน่วงของน้องๆของเราทุกคนทีมงานถูกไม่เถียงน่ารักที่สุด ไหลย้อน ใช่ครับอันนี้ของดีครับอันนี้เป็นยาธาตุน้ำขาวคุณผู้ชมครับอาจารย์ครับยาธาตุน้ำขาว 49 บาทฝาสีฟ้าตราหารคู่ครับมาตรฐานสากลหาซื้อง่ายตามร้านขายยาแผนปัจจุบันทั่วไปราคาเพียง 49 บาทเข้าถึงง่ายครับ
จาก HK Pharmaceutical เพราะฉะนั้นทุกท่านฮะยาท่าน้ำขาว 49 บาท ฝาสีฟ้าตราห่านคู่ 49 บาทเท่านั้นฮะเข้าถึงง่ายอันนี้บอกได้เลยฮะมาตรฐานสากลครับขอบคุณมากๆครับตราห่านคู่ที่อยู่เคียงข้างถกไม่เถียงนะครับต่อกันที่ BrainTech Tri-Screen นะครับนี่คือจอเสริมสุดล้ำที่ทำงานพร้อมกันได้ถึง 4 หน้าจอในเวลาเดียวกันนะครับด้วยความคมชัดระดับ Full HD นะฮะและการเชื่อมต่อที่ง่ายสุดๆครับเพียงเสียบสาย USB Type C ปุ้มเสียบเข้าไปปั๊บพร้อมใช้งานทันทีฮะน้ำหนักเบาด้วยนะฮะพกพาสะดวกด้วยนะครับกดเข้าไปที่หน้า Facebook ของเรา Facebook ครับชื่อว่า Tero Digital นะครับอย่าพลาดตอนสั่งซื้อให้ใส่โค้ด Let's Play AI รับส่วนลดทันที 2,000 บาท2,000 บาท discount Let's Play AI อย่าลืมใส่เข้าไปนะครับขอบคุณมากๆเลยนะครับ BrainTech Tri-Screen นะฮะคุณผู้ชมอย่าเพิ่งเบื่อผมนะฮะเพิ่งไปไหนสิครับเดี๋ยวจะมีคลิปอันหนึงฮะจากนาวิกโยธินของเราไหนๆท่านทหารเรืออยู่ตรงนี้แล้วเราก็ต้องนะฮะจริงๆทหารทุกๆนายเราเชิดชูอยู่แล้วนะครับนี่นะฮะคุณผู้ชมแต่ผมไม่แน่ใจว่าทหารเรือต้องซักเสื้อผ้าเองบนเรือ โอ้โหสุดยอด ท่าน อันนี้ต้องซักอีกด้วยครับ แน่นอนทั้งบ้านครับ ทั้งบ้านนะ ผมส่งซัก อาจารย์ส่งซักแต่อาจารย์เราเนี่ยขอบคุณมากๆครับบริษัทสะดวกสะอาดปลอดภัยจำกัดครับคือผู้ผลิตผงซักฟอกแบรนด์ไทยแท้ที่อยู่เบื้องหลังสินค้าคุณภาพมากมายในร้านค้าชั้นนำนะครับไม่ว่าจะเป็นแบรนด์คุ้มค่านะฮะแล้วก็แบรนด์Clean Action ของ 7-Eleven และ Lotus นะครับแบรนด์แชมป์ของ CJ Express แบรนด์ Clean D ของ Big C นะครับนอกจากนี้ยังมีก้อนดับกลิ่นโถปัสสาวะชายแอปนะฮะดีไซน์สวยห้องน้ำหอมนะครับสนใจสั่งซื้อหรืออยากผลิตผงซักฟอกในแบรนด์ของตัวเองติดต่อได้ทุกช่องทางนะครับ Thai Detergent ทุกช่องทางนะครับขอบคุณมากๆเลยนะครับอีกนิดเดียวอีกอึดใจเดียวคุณผู้ชมใครที่ชมรายการอยู่ณตอนนี้มันมีตะกร้าอยู่ของ YouTube เนี่ยกดไปที่เครื่องหมายตะกร้าปั้งก็จะเป็น YouTube Shopping ของเรานะครับหลากหลายสินค้าที่เราพูดกันทั้งหมดเนี่ยอยู่ในช้อปปิ้งตรงในระหว่างที่ท่านดู YouTube ของเราแล้วกดเข้าไปแล้วซื้อของได้เลยรวมถึงชนอโรมาทิชนแฮนด์ครีมฮะ CHOL เพียงคำว่า CHOL นะครับแฮนด์ครีมทามือนี่คือครีมทามือสูตรน้ำมันหอมระเหยแท้นะครับที่อยู่ในนี้มือพังซ่อมได้ซ่อมแซมฟื้นฟูลดริ้วรอยนะครับครีมทามือสายฟื้นฟูเลยนะครับอันนี้น้ำมันหอมระเหยแท้อยู่ในนี้นะครับเราไม่มีน้ำหอมนะฮะเป็นน้ำมันหอมระเหยแท้เพราะฉะนั้นคุณสมบัตินะสรรพคุณในการใช้สารสกัดจากธรรมชาตินะฮะจากพวกลาเวนเดอร์พวกดอกพิโอนี่ต่างๆนี่นะไฮยาลูรอนิกเนี่ยมันช่วยฟื้นฟูผิวมือจริงๆฮะมันเป็นหนึ่งในประมาณ50 SKU ที่ผมมีอยู่นะครับเป็นแบรนด์ที่ผมขายอยู่หลายปีนะฮะแล้วก็ขายในไอคอนสยามเซ็นทรัลเวิลด์ M Quartier King Power นะครับขายมาหลายปีเป็นที่ยอมรับของชาวต่างชาติเพราะฉะนั้นเนี่ยพอมาถึงจุดนี้มาวันนี้เราอยากให้คนไทยได้ลองใช้ของดีนะฮะที่ชาวต่างชาติยอมรับก็เลยมาเปิดขายลองดูนะครับเป็นตัวเปิดใจครับคุ้มค่าฮะราคาไม่แรงมีโปรต่างๆนะฮะลองกดเข้าไปดูเลยนะครับลองไปศึกษาดูครับครีมทามือเป็นตัวเปิดใจที่เข้าสู่เรื่องของการบำบัดด้วยน้ำมันหอมระเหยแบบง่ายๆเป็นแบรนด์ที่ผมภูมิใจทำมาแล้วก็เป็นแบรนด์ที่ชาวต่างชาติตอนนี้ก็คือรู้จักแล้วก็แฮปปี้เนาะมันทำมาแล้วก็อยากจะให้คนไทยลองใช้ดูนะครับลองดูครับเข้าไปที่ Shopee Lazada ก็ได้เหมือนกันนะฮะ TikTok นะพิมพ์คำว่า CHOL ครีมทามือขอบคุณมากๆเลยนะครับเอาละครับทีมงานขอคลิปอันนี้ผมอธิบายนิดเดียวสั้นๆก่อนที่จะเข้าคลิปนะครับนี่ครับนาวิกโยธินยึดคืนพื้นที่บ้าน3 หลังจังหวัดตราดปักธงชาติไทยยืนยันอธิปไตยของไทยได้สำเร็จไปชมครับ ทางด้านของโฆษกกองทัพเรือนะครับท่านพลเรือตรีปารัตน์รัตนชัยพันธ์นะครับท่านก็บอกว่าเมื่อวานนี้กองทัพเรือโดยกองบัญชาการป้องกันชายแดนจันทบุรีและตราดนะครับแล้วก็หน่วยเฉพาะกิจนาวิกโยธินตราดได้ปฏิบัติการนะร่วมกับทางทหารกับกองทัพอากาศเพื่อยึดคืนพื้นที่อธิปไตยของไทยบริเวณบ้าน3 หลังอำเภอหนองรีตำบลชำรากอำเภอเมืองจังหวัดตราดนะฮะซึ่งเป็นพื้นที่ที่ฝ่ายตรงข้ามลุกล้ำเข้ามาอยู่ในเขตดินแดนของประเทศไทยการปฏิบัติการดังกล่าวเริ่มขึ้นนะตั้งแต่ช่วงเช้ามืดโดยมีการปะทะกันอย่างหนักในพื้นที่
ภายใต้หลักการใช้สิทธิป้องกันตนเองตามกฎหมายสากลและการรักษาอธิปไตยของชาติเป็นสำคัญ ขณะที่เมื่อวานนี้นะครับ 7:20 นาทีกองทัพเรือสามารถควบคุมและยึดพื้นที่ดังกล่าวได้แล้วแล้วขับไล่กองกำลังฝ่ายตรงข้ามออกจากพื้นที่ได้ทั้งหมดพร้อมทั้งได้ดำเนินการปักธงชาติไทยในพื้นที่เพื่อแสดงถึงการยืนยันอธิปไตยของประเทศไทยเรียบร้อยแล้วครับ โอ้โหนี่ฮะอย่ามารุกรานเรานะครับต้องโดนจัดหนักถอยล่าออกไปฮะซึ่งยังมีหลายพื้นที่หรือเปล่าที่เราต้องทำอย่างนี้ท่าน ต้องเรียนครับก็มีอีกจุดหนึ่งที่เราทราบกันอยู่ก็คือตรงคาสิโน ครับ ทั้งหมดบ้านชำรากกับจุดบ้านสำหลังนี่คือไฮไลท์ที่เราจะต้องอันนี้ต้องขอว่าต้องชื่นชมในฐานะเป็นฐานเรือด้วยแล้วก็ฐานนาวิกโยธินเนี่ยคือต้องเรียกว่าคือต้องบอกความภาคภูมิใจของฐานเรือเรานะครับตั้งแต่บ้านชำรากนะครับจุดนี้ถึงเป็นไฮไลท์ผมคิดว่าต้องบอกตรงนี้ไม่ใช่ครั้งแรกนะครับเพื่อนผมเนี่ยครับก็เคยเป็นเวรบุตรบ้านชำรากมาก่อนท่านเชื่อไหมว่ากว่าจะคืบคานขึ้นไปได้นะครับเมื่อก่อน F5 นะฮะเป็นตัวช่วยงวดนี้ F16 เป็นตัวช่วยเมื่อก่อนต้องใช้กระจกส่องซึ่งสะท้อนให้เห็นมุมของการที่จะใช้อาวุธทางอากาศเรามาสนับสนุนตรงนี้ครั้งนี้ก็เช่นกันครับครั้งนี้เราพยายามทุกวิถีทางนะครับเข้าไปยึดได้อะไรได้นะครับปรากฏว่าโดนปืนใหญ่ถล่มนะลงไปก็กลับมาเอาตั้งหลักใหม่ถึงได้ขอ F16 ลงมาลงเนี่ยไม่พอต้องไปสกัดตามจุดต่างๆที่เกี่ยวข้องด้วยเขาไม่สามารถสนับสนุนได้ฉะนั้นกระบวนการในการทำงานหน้ายุติอันนี้พูดได้เพราะว่าประสบความสำเร็จเรียบร้อยแล้วทั้งหมดเนี่ยผมต้องบอกต้องชื่นชมวิธีการคิดของทหารชุดนี้ที่เขาไปวางเขาจะเก็บในรายละเอียดทุกจุดนะครับที่สำคัญกว่านั้นคือภาคประชาชนในการอพยพแต่เดินภาคก่อนตราดไม่เคยนะครับเพราะนี่อยู่ในอำเภอเมืองนะครับบ้านชำรากอยู่ในอำเภอเมืองนั้นกระบวนการย้ายคนต่างๆการจัดคนการบัญชีเป้าหมายทั้งหลายแหล่เนี่ยอันนี้เป็นระบบมากนะครับและถือเป็นความสำเร็จแล้วเป็นความภาคภูมิใจอีกจุดหนึ่งที่บอกกี้พูดถึงคาสิโนเราทำลายเฉพาะจุดที่จะเป็นปัญหากับการดำเนินกลยุทธ์ในพื้นที่นะครับรวมไปถึงที่เกาะยอด้วยนี่จะพูดต่อไปที่เล็กพูดถึงแล้วก็มีประชาชนอาจจะมีบางส่วนที่อาจจะเป็นเครือญาติกันในที่เกาะกงหรืออะไรก็แล้วแต่นี่ครับเราต้องเข้าใจนิดหนึ่งครับว่าฐานตอนนี้โดยเฉพาะฐานนาวิกโยธินที่รับผิดชอบพื้นที่นี้อยู่เนี่ยประชาชนความปลอดภัยเนี่ยถือเป็นสำคัญสุดนั้นกระบวนการในการดำเนินการใดๆก็แล้วแต่ที่คิดว่าจะเป็นภัยคุกคามแล้วมีผลกระทบกับประชาชนและกำลังพลของเราที่จะต้องปฏิบัติการในหน้าที่เนี่ยเราทำไม่ว่าใช้ทุกอย่างกำลังทางอากาศที่มาเสริมปืนเรือก็ตามทุกอย่างเนี่ยเขาใช้อยู่และควบคุมทะเลให้ได้อย่างที่เราทำอยู่ในกรอบอำนาจที่ปไตยของเราเฉพาะนะครับเราไม่ได้ก้าวล่วงไปถึงอำนาจหรือสิทธิเกินกว่าที่เราจะทำนั้นคำว่าสมดุลคำว่าพอเหมาะพอควรกับสถานการณ์ทุกอย่างผมยังยืนยันว่าเขาบันทึกหลักฐานไว้หมดว่าเกิดอะไรขึ้นต่างๆอย่างไรก็ขยายความนิดนึงครับขอบคุณครับท่านจุลพงศ์ครับอาจารย์พัฒพงศ์ครับ อย่างนี้ฮะวันนี้ในการแถลงข่าวประจำวันของกระทรวงการต่างประเทศของจีนนะฮะโฆษกกระทรวงการต่างประเทศของจีนได้กล่าวถึงสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาโดยเรียกร้องให้ทุกฝ่ายใช้ความยับยั้งชั่งใจอย่างสูงสุดและใช้มาตรการทุกอย่างใช้มาตรการทุกอย่างที่เป็นไปได้เพื่อนำไปสู่การหยุดยิงเพื่อให้ความตึงเครียดลดลงโดยเร็วที่สุดทั้งนี้นี่นับเป็นครั้งที่2แล้วนะครับที่ทางการจีนออกมาเคลื่อนไหวเรียกร้องให้ไทยและกัมพูชายุติความขัดแย้งโดยเร็วในมุมของอาจารย์นักวิชาการมองว่าเราควรจะมีการสื่อสารยังไงแต่จีนกับจีนด้วยหรือเปล่าเขาว่าสุดท้ายนี่คือมันไม่ใช่เรานะไอ้คนที่มันลุกลานเราคือกัมพูชาหรืออาจารย์มองไงครับวิเคราะห์ประเด็นคือในภาษาในแถลงการนะครับก็เป็นภาษาปกติธรรมดาเวลาเกิดเหตุการณ์ลักษณะนี้ครับการยับยั้งชั่งใจอย่างสูงสุดก็คือ maximum restraint จริงๆตอนปะทะกันครั้งแรกมิถุนายนกรกฎาช่วงนั้นเนี่ยนะครับคำนี้ไทยเราก็พูดนะเรา exercise maximum restraint เรายับยั้งชั่งใจอดทนอดกลั้นอย่างเงี้ยนะครับก็เป็นคำที่พูดกันนะครับแต่ผมคิดว่าณวันนี้เนี่ยนะครับท่านนายกก็พูดถูกก็คือฝ่ายไทยเนี่ยพร้อมจะเจรจาเมื่อผู้นำกัมพูชามีความจริงใจแล้วก็มาทาบทามโดยตรงไม่ใช่แค่บอกผ่านไปทางท่านอันวาท่านทรัมป์นะมาคุยกันโดยตรงมันจะเกิดขึ้นได้ไหมครับอาวุธหมดมันก็ต้องจบครับชัดเจนน่าคิดนะในประเด็นนี้อาวุธหมดมันก็ต้องจบแต่ที่แน่ๆผมอยากจะย้ำอีกทีหนึ่งนะฮะขออนุญาตอาจารย์กับท่านจุลพลและคุณผู้ชมครับไปประเด็นภาษาตาควายกันนิดนึงอันนี้คือเพจ Facebook ฮุนแซนลีวติกเหรอใช่เป็นภาษาเขมรเป็นภาษาเขมรเหรอเป็นอินฟูชาวเขมรป่ะ
มีผู้ติดตามอยู่ 750,000 คน โพสต์ภาพพร้อมระบุข้อความโดยบอกว่าฝ่ายไทยเผยแพร่ว่าทหารไทยได้เข้าควบคุมปราสาทตาควายนั้นเป็นเรื่องไม่จริงเพราะปราสาทตาควายถูกทหารไทยทิ้งระเบิดจนเกือบจะราบเป็นหน้ากลองอยู่แล้ว ส่วนภาพถ่ายอันนี้คือภาพถ่ายที่1ใช่ไหมที่เขาบอกว่าระเบิดเป็นหน้ากลอง ส่วนภาพถ่ายที่2และ3ของฝ่ายไทยนั้นปราสาทอยู่ในสภาพที่ค่อนข้างดี และไม่มีกระสอบทรายหรือสนามเพาะอยู่ภายในปราสาทเลยเขากำลังจะปั่นเฟกนิวเพื่อให้เห็นว่ามันเป็นไปได้ยังไงมันถูกถล่มแล้วเราจะมายึดได้ยังไง ไอ้ภาพแรกที่มันเอามาวางเนี่ยมันเอามาจากไหนเนี่ยไอ้ภาพเนี่ย คือต้องเรียนก่อนนะครับว่านี่ก็เป็นวิธีการที่กัมพูชาทำมาโดยตลอด คือ ก็ต้องยอมแล้วว่าคำถามถ้าบอกว่าโดนกำลังทางอากาศคำถามว่าปืนใหญ่ที่ยิงแล้วเราตาย4 คนใครทำนี่ถึงมุมกลับไงว่าเพราะว่าเขาใช้ที่นั่นเป็นบังเกอร์นะใช้พื้นที่นั้นแล้วก็มีการส่งบำรุงนะขึ้นมาถามว่าทำไมถึงยึดยากนะไอ้ปราสาทเนี้ยนะครับเพราะว่ามันเป็นพื้นที่ต่อเนื่องกับพื้นที่ราบอีกส่วนหนึ่งของกัมพูชาแล้วต่อไปถึงเนินที่เกี่ยวข้องด้วยประเด็นต่างๆนี่คืออย่างที่ผมเรียนว่าทั้งหมดตอนนี้สภาพไหนก็แล้วแต่เนี่ยมันฟื้นฟูได้ถ้ายังคิดว่าตรงนี้เป็นประวัติศาสตร์ที่ทั้งสองชาติจะต้องดูแลรักษาไว้ซึ่งเมื่อก่อนก็ทำอย่างนี้ช่วยกันดูแลรักษาแต่อันนี้ก็เกิดจากความสร้างความเกลียดชังสร้างโดยเอาเครื่องมือคือประสาทเนี่ยมาเป็นตัวละครของความขัดแย้งรูปเดิมครับเนี่ยเอาภาพอะไรมาก็ไม่รู้เนี่ยปราสาทตาควายอาจจะเป็นอีกมุมหนึ่งหรือเปล่า ใช่ครับ จริงๆเราอย่าไปยึดอีกที่หนึ่ง ใช่ครับ อีกด้านหนึ่งเรียกอีกด้าน คือมันมีเขาเรียกองค์ประสาทแล้วก็องค์ประกอบรวมอยู่นะครับทั้งหมดเวลาเขาถามว่าคนมีรู้จักปราสาทตาควายจริงๆอยู่กี่คนเคยไปดูสักกี่คนก่อนข่าวช่วงนี้นะครับถูกไหมครับแต่ปราสาทตาควายหน้าตาเป็นยังไงไม่รู้เลยนะฮะจริงๆมันก็เป็นซากของโบราณสถานที่หนึ่งอยู่แล้วเพียงแต่ว่าจะถ่ายมุมไหนให้มันเห็นตามภาพที่เรากำหนดแต่อย่างไรก็ดีทางอธิบดีกรมศิลปากรออกมายืนยันว่าหากแม้กรมศิลปากรได้มีโอกาสซ่อมปราสาทตาควายหรือปราสาทหลังใดก็แล้วแต่ที่เป็นของไทยเราสามารถบูรณะกลับคืนมาได้อย่างแน่นอนไม่กลัวฮะเพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญก็คือเราต้องยึดกลับมาเป็นของเราอะไรที่เป็นของเราก็ต้องเป็นของเรานะครับคุณผู้ชมครับละต่อกันนิดนึงมาดูโหวตกันหน่อยไหมมีอะไรไหมทีมงานน่ารักที่สุดเอาโหวตขึ้นมาหน่อยนะครับคุณคิดว่ามหาอำนาจกำลังเลือกข้างในความขัดแย้งหรือไม่คุณผู้ชมคิดเห็นอย่างไรประมาณ 6,500 โหวตนะฮะเลือกข้างชัดเจนอยู่ที่ 79% วางตัวเป็นกลางอยู่ที่ 5% ยังประเมินไม่ได้อยู่ที่ 16% นะครับนั่นหมายความว่าคุณผู้ชมส่วนใหญ่กว่า 79% คิดว่าเฮ้ยเลือกข้างไปแล้วนะครับเอาละจะเลือกข้างจริงหรือไม่อย่างไรก็คุณผู้ชมลองคิดดูใน2ท่านที่ท่านจุมพลกับอาจารย์พัฒนพงศ์วิเคราะห์ดูนะครับแล้วก็ลองไปประกอบการตัดสินใจนะครับว่าสุดท้ายมันจะเป็นอย่างไรแต่ที่แน่ๆคุณผู้ชมครับเราจะไม่ให้ใครมารุกรานเราจะต้องตอบโต้อย่างได้สัดส่วนนั่นคือสิ่งที่สำคัญที่สุดแล้วก็ขอเป็นกำลังใจให้กับทางภาครัฐผมต้องบอกนะฮะถึงแม้ว่าผมจะตำหนิรัฐบาล ในหลายๆเรื่องนะฮะในการทำงานนะคุณผู้ชมทัวร์ลงหลายๆเรื่องแต่เราก็ยังต้องเป็นกำลังใจให้อะไรที่ตัดสินใจดีเราก็เป็นกำลังใจแล้วก็ต้องสู้ต่อไปผมเติมรวมถึงพ่อแม่พี่น้องชาวทหารคือมี2 ส่วนครับผมว่าเป็นเรื่องที่คุณทินพูดดีแล้วก็คือพูดดีหมายถึงว่าในฐานะสื่อเนี่ยนะครับก็อะไรที่เป็นครับเป็นให้ข้อคิดเห็นกับรัฐบาลหรือผู้บริหารแต่ส่วนที่เป็นให้กำลังใจจริงๆคือผู้ปฏิบัติงานอยู่หน้างานถูกครับคือผบ.กองกำลังผู้ปฏิบัติงานที่อยู่ตามชายแดนทั้งปวงเนี่ยผมคิดว่าต้องให้กำลังใจเขาแล้วก็ไม่ต้องเข้าไปแจมกับเขาเพราะว่าเขารู้หน้าสถานการณ์ได้ดีกว่าเพราะคือชีวิตของเขาแน่นอนก็ขออนุญาตฝากตรงนี้ว่าถึงสื่อทุกสื่อด้วยครับน่าอาจารย์เนาะตามนี้เราดูกันต่อไปครับผมตกใจนะเวลาได้ยินคนพูดเรื่องยุทธการปฏิบัติการทั้งหลายออกสื่อเนี่ยตกใจนะครับคือถ้ามันจบไปแล้วอย่างเงี้ยมันพูดได้ใช่ไหมแต่ถ้ามันยัง ongoing แบบนี้มันยังเกิดขึ้นอยู่แล้วมันเล่าจะไปโจมตีอะไรต่อจะใช้อาวุธนี้ตอนไหนอย่างเงี้ยผมว่ามันแปลกๆนะครับที่หนักกว่าคืออะไรเดี๋ยวนิดเดียวข้อมูลไม่อยากเสียเวลาทีได้พักนิดเดียวคือว่าอย่าอวดรู้เกินว่าทำไมไม่ทำอย่างนั้นไม่ทำอย่างนี้คนที่เขาอยู่ในสถานการณ์หน้างานเขาประมาณสถานการณ์เหตุการณ์เขารู้อยู่แล้วเขาต้องทำยังไงเพราะคือชีวิตของเขาแต่คุณไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์แต่เขาเนี่ยคุณมาอวดรู้ทำไมไม่ทำอย่างนู้นไม่ทำอย่างนี้มันทำให้กดดันคนทำงานของเขาครับเพราะฉะนั้นโบจัดรายการต่อเป็นกำลังใจให้ทุกท่านขอบคุณทั้ง2ท่านขอบคุณมากครับขอบคุณผู้ชมครับทั้งหมดนี้คือโทรไม่เถียงครับลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
หากคุณไม่อยากพลาดถกไม่เถียงตอนเด็ดๆ และไม่อยากพลาดเทคนิคความรู้แนวทางในการต่อสู้กับปัญหาที่สักวันหนึ่ง อาจจะเกิดขึ้นกับคุณก็ได้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งช่องเทโรดิจิทัลนะครับ เป็นกำลังใจให้กับถกไม่เถียงด้วยครับ มีคุณผู้ชมถามเข้ามามากมายนะครับว่าถกไม่เถียงมีวิธีการร้องทุกข์อย่างไร เรามีขั้นตอนง่ายๆ ดังต่อไปนี้ครับ เริ่มต้นจากสแกน QR Code นี้เลยครับ จากนั้นนะครับท่านก็เข้าสู่หน้า Inbox ของรายการถกไม่เถียง เพียงท่านกดคำว่าเริ่มต้นระบบอัตโนมัติจะส่งลิงก์ที่ทีมถกไม่เถียงสร้างขึ้นมาให้แก่ท่านนะครับรับรองว่าเป็นลิงก์ที่ปลอดภัยกดเข้าไปได้เลยครับเมื่อเข้าไปถึงหน้านี้นี่นะฮะแค่นี้นะครับท่านก็พิมพ์เรื่องราวร้องทุกข์มาได้เลยนะครับแต่ผมมีทริค3 ข้อสำหรับการร้องทุกข์เข้ามาในรายการถกไม่เถียงนะครับ 1. เขียนเรื่องราวร้องทุกข์ของท่านให้ละเอียดชัดเจนและสรุปโดยง่ายที่สุดนะครับข้อที่ 2 เขียนชื่อเบอร์โทรของท่านให้ครบถ้วนสมบูรณ์ที่สุดและข้อที่ 3 ถ้าท่านมีภาพคลิปวิดีโอกล้องวงจรปิดหรือหลักฐานต่างๆนะครับส่งเข้ามาที่อินบ็อกซ์ของเราได้เลยครับเพียงเท่านี้นะครับเรื่องราวร้องทุกข์ของท่านก็จะเข้าสู่ระบบหลังบ้านของถกไม่เถียงอย่างแน่นอนนะครับอย่าลืมนะครับเดือดร้อนไร้ที่พึ่งนึกถึงถกไม่เถียง